นางฮันนาได้อธิษฐานและกล่าวว่าจิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมในพระเจ้าในพระเจ้ากำลังของข้าพเจ้าก็เข้มแข็งปากของข้าพเจ้าก็อ้ากว้างเข้าใส่ศัตรูของข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าเป็นปรีในความรอดของพระองค์ไม่มีผู้ใดบริสุทธิ์ดังพระเจ้าไม่มีผู้ใดนอกเหนือพระเจ้าไม่มีศิลาใดเหมือนพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายอย่าพูดโอหังอีกต่อไปเลยอย่าให้ความจองหองออกมาจากปากของเจ้าเลยเพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของความรู้การกระทำทั้งหลายพระองค์ทรงเป็นผู้ช่างตรวจคันธนูของผู้มีกำลังก็หักแต่ผู้ที่ส่วนแสก็ได้กำลังมาคาดเอวบรรดาคนที่เคยกินอิ่มก็ต้องออกรับจ้างหากินแต่คนที่เคยหิวก็หยุดหิวคนที่เป็นหมันมีบุตร7 คนแต่นางที่มีบุตรมากก็เหี่ยวแห้งไปพระเจ้าทรงประทานและทรงให้มีชีวิตพระองค์ทรงนำลงไปถึงแดนคนตายและก็นำขึ้นมาพระเจ้าทรงกระทำให้ยากจนและทรงกระทำให้มั่งคั่งพระองค์ทรงกระทำให้ต่ำลงและพระองค์ทรงยกขึ้นพระองค์ทรงยกคนยากจนขึ้นจากพงศ์พลีพระองค์ทรงยกคนขัดสนขึ้นจากกองขยะกระทำให้เขานั่งร่วมกับเจ้านายและได้ที่นั่งอันมีเกียรติเป็นมรดกเพราะว่าเสาแห่งพิภพเป็นของพระเจ้าพระองค์ทรงวางพิภพไว้บนนั้นพระองค์จะทรงดูแลย่างเท้าของธรรมิกชนของพระองค์และคนธรรมจะต้องนิ่งอยู่ในความมืดเพราะว่ามนุษย์จะชนะด้วยกำลังของตนก็หาไม่ศัตรูของพระเจ้าจะแตกเป็นชิ้นเป็นชิ้นพระองค์จะทรงเอาฟ้าร้องในสวรรค์ต่อสู้เขาพระเจ้าจะทรงพิพากษาที่สุดปลายพิภพพระองค์จะทรงประทานกำลังแก่พระราชาของพระองค์และจะทรงเสริมอำนาจของผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้และแล้วเอลคานาก็กลับไปบ้านที่ลามาและเด็กนั้นก็ปฏิบัติพระเจ้าต่อหน้าเอลีปุโรหิตฝ่ายบุตรทั้งสองของเอลีเป็นคนอันธพาลเขาไม่ได้นับถือพระเจ้าธรรมเนียมของปุโรหิตที่มีต่อประชาชนเป็นอย่างนี้เมื่อมีประชาชนคนใดถวายเครื่องสัตวบูชาคนใช้ของปุโรหิตจะเข้ามามือถือ3 ง่ามขณะเมื่อเนื้อกำลังต้มอยู่เขาจะเอา3 ง่ามแทงเข้าไปในกระทะหรือหม้อหูหรือหม้อถนนหรือหม้อธรรมดา3 ง่ามติดอะไรขึ้นมาปุโรหิตก็เอาสิ่งนั้นไปเป็นของตนที่เมืองซีโลเขาก็กระทำเช่นนั้นแก่คนอิสราเอลทุกคนที่มาบูชาที่นั่นยิ่งกว่านั้นอีกก็ที่เขาเผาไขมันคนใช้ของปุโรหิตเคยเข้ามากล่าวแก่ชายผู้กระทำบูชานั้นว่าขอเนื้อไปให้ปุโรหิตทอดท่านไม่รับเนื้อต้มจากเจ้าท่านต้องการเนื้อดิบและถ้าชายคนนั้นกล่าวแก่เขาว่าขอให้เขาเผาไขมันเสียก่อนแล้วจงเอาไปตามชอบใจเถิดเขาจะตอบว่าไม่ได้เจ้าต้องให้เดี๋ยวนี้ถ้าไม่ให้ข้าก็จะเอาดังนี้แหละบาปของคนหนุ่มทั้งสองนั้นจึงใหญ่หลวงนักในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะว่าคนเหล่านั้นได้ดูหมิ่นของถวายแด่พระเจ้า 자, 어느 이제 산속에 토끼하고 고슴도치라는 짐승이 살고 있었어요. ในหุบเขาหนึ่งนะครับก็มีกระต่ายป่าแล้วก็มีตัวเม่นตัวหนึ่งอยู่ด้วยกัน 제가 이 얘기를 이제 우리 주호한테 들려주니까 ผมได้มีโอกาสเล่าเรื่องนี้ให้กับชูโฮฟังคือหลานของผม 조금 듣더만은 เขาฟังอยู่สักพักหนึ่ง 싫어요. ไม่ชอบ 타요가 좋아요. ชอบทาโยมากกว่า 아마 여러분도 그럴지 모르겠네요. ผมไม่แน่ใจว่าผมเล่าไปเนี่ยพวกคุณก็จะเป็นเหมือนกับชูโฮหรือเปล่า 너무 유치한 얘기를 하는 거 아닌가 싶기도. ผมรู้สึกว่าอาจจะเล่าเรื่องที่มันดูแบบปัญญาดูเด็กเกินไปนะครับดูเด็กเกินไป 통역이 좀 떨리는 것 같아. คนเป็นล่ามนะครับเขาเหมือนแปลไม่ค่อยได้นะครับ 자, 토끼는 아주 털이 부드럽고 아름다워요. ถ้าเป็นกระต่ายป่ากระต่ายเนี่ยนะครับขนของมันจะนุ่มมากๆและมันก็สวยมาก 나처럼 이 털이 아름답고 부드러운 털을 가진 짐승이 누가 있겠나? จะมีสัตว์ตัวไหนที่มีขนนุ่มๆอย่างฉันจะมีสัตว์ตัวไหนที่เป็นเหมือนกับฉันบ้าง 아주
아주 자랑스럽게 이제 숲속을 거닐고 있었어요. เขาเองเนี่ยก็เดินอยู่ในป่าด้วยจิตใจที่แบบภูมิอกภูมิใจในตัวเอง 근데 가시밖에 없는 짐승 같지도 않은 고슴도치가 쫄뚝쫄뚝하면서 나오는 거예요. แต่อยู่ดีๆก็ไปเจอกับตัวแม่นตัวหนึ่งที่มันเป็นแหลมๆดูเหมือนไม่ใช่สัตว์เลยมันก็เดินออกมา 너 이게 털이야 가시야? อันนี้มันคือขนหรือมันคือหนามกันแน่ 야 이것도 털이라고 붙이고 다니나? อันนี้เอามาติดทำไมนี่เรียกว่าขนเหรอ 야 누가 너를 짐승이라고 생각하겠나? ใครจะไปคิดว่าเธอเนี่ยคือสัตว์ตัวหนึ่ง 야 야야야 무섭다. เนี่ยโอ๊ยน่ากลัวจังเลย 저리 가. ไปไกล 그래 그래도 찔리면 아파. 나한테 그렇게 무시하지 마. แต่ว่าฉันก็สามารถทิ่มได้นะมันก็เจ็บนะเธออย่ามาดูหมิ่นฉันอย่างนี้สิ 자꾸 너 무시하면 내가 찌른다. ถ้าเธอดูหมิ่นฉันอย่างนี้เรื่อยๆเดี๋ยวฉันจะจิ้มเธอนะ 서로 이제 다투기도 하고 บางทีก็ทะเลาะกันบ้าง 또 어떤 때는 같이 사이좋게 노는데요. แต่บางทีก็อาจจะอยู่ด้วยกันบ้างนะครับแบบ 근데 ส 어느 นิทกัน 날 태풍이 불었어요. วันหนึ่งก็เกิดพายุพัดเข้ามา 이 토끼는 그 고목나무 밑에서 살고 있었는데 กระต่ายนั้นใช้ชีวิตอยู่ใต้ต้นไม้ 그 나무가 부러져 가지고 แล้วต้นไม้นั้นเนี่ยมันหักมันพัง 집이 이제 사라져 본 거죠. มันหักแล้วคราวนี้มันก็ไม่มีบ้านของมันแล้ว 어디서 오늘은 자야 되나? อ๋อแล้วฉันจะไปนอนที่ไหนละวันนี้ 그러고 있는데 고슴도치가 나왔는 거예요. เขาก็กำลังคิดอย่างนี้อยู่และตอนนั้นเนี่ยตัวเม่นก็ออกมาพอดี 넌 야 고슴도치야, 내가 궁금한데 너는 어디서 살지? นี่ตัวเม่นเอ๋ยฉันน่ะอยากจะรู้จังเลยว่าเธอเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหน 굴 속에. ฉันอาศัยอยู่ในถ้ำนะ 거기는 태풍이 불어도 안전해. เฮ้ยในถ้ำเนี่ยมันปลอดภัยมากเลยนะต่อให้พายุมันจะพัดมามันก็ปลอดภัยมาก 밖에서 보면 크게 큰 것 같지 않지만 คือถ้าเรามองจากข้างนอกเนี่ยเรารู้สึกว่าดูเหมือนไม่กว้างใช่ไหม 안에 들어가면 궁궐 같아. แต่ถ้าเข้าไปข้างในนะมันเหมือนเป็นพระราชวังเลย 야, 우리 집에 같이 살래? ไปอยู่ที่บ้านของฉันไหม 그래, 같이 살자. โอเคงั้นไปดีกว่าป้าไปอยู่ด้วยกัน 이제 그날부터는 이제 친구가 됐어요. ตั้งแต่วันนั้นสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกัน 토끼는 뛰뛰기를 잘하고 달리기를 잘하니까 항상 왔다 갔다 뛰어다니는데 อย่างกระต่ายเองเนี่ยจะกระโดดเก่งใช่ไหมครับแล้วก็จะวิ่งเก่งด้วย มันก็จะกระโดดไปกระโดดมา 근데 이 고슴도치는 뭐 제대로 병시처럼 걸으니까 แต่ตัวเม่นตัวนี้เนี่ยเวลามันจะเดินเนี่ยมันจะเดินช้าเหมือนเป็นคนพิการ 같이 어떤 때는 일하기가 짜증스러워요. บางครั้งเนี่ยจะทำอะไรด้วยกันกระต่ายก็รู้สึกหงุดหงิด 뭐 같이 경주할 수도 없고 จะวิ่งแข่งกันวิ่งแข่งกันก็ 그래서 ไม่ได้ 토끼는 혼자 다른 짐승들하고 경주하고 놀고 그렇죠. กระต่ายก็เลยไปวิ่งเล่นกับสัตว์ตัวอื่น ไปวิ่งแข่งกับสัตว์ตัวอื่น 그날은 너무 많이 달렸는지 너무 피곤했어요. วันนั้นน่าจะเป็นเพราะว่าเขาวิ่งมาเยอะและเขารู้สึกเหนื่อย 이제 토끼가 먼저 들어와서 잠을 자고 있었어요. กระต่ายก็เข้ามาในบ้านก่อนแล้วก็นอน 고슴도치는 야 오늘은 친구들을 너무 많이 도와줘서 나도 피곤하다. อย่าง토끼가 고슴도치가 나 오늘 너무 다른 친구들을 도와줘서 나도 오늘 또 피곤해. ตัวเม่นก็บอกเหมือนกันว่าเนี่ยวันนี้ฉันก็ไปช่วยเหลือเพื่อนคนนี้คนนั้นมาฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน 어떻게 잠자리를 잘 너무 피곤해서 그랬는지 토끼 옆에서 이제 잠을 잤는 거죠. ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอาจจะเหนื่อยมากอะครับก็เลยไปนอนข้างๆกระต่ายตัวนั้น 아마 그 잠자는 습관이 별로 안 좋은 것 같아요. แต่ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่านะครับเขาติดนิสัยเหมือนกับว่าเวลาเขานอนเนี่ยเขาเหมือนมีนิสัยที่แปลก 어떻게 막 뒤치기다가 토끼가 자고 있는 그 토끼에게 막 넘어져 버리는 거예요. 뒤치기다가. ๆคือเขาดิ้นไปดิ้นมาแล้วเนี่ยแล้วก็ไปล้มใส่ทับกระต่ายตัวนั้น 하고 막 깜짝 놀래요. 토끼가 일어나는 거예요. กระต่ายตัวนี้ก็ตกใจมากแล้วก็ตื่นขึ้นมา 야, 그 못생긴
그 털로 그 가시로 나를 죽이려고 하는 거야? นี่เธอจะเอาไอ้หนามตัวนี้ไอ้ขนไอ้ที่มันน่าเกลียดอันนี้มาฆ่าฉันเหรอ 야, 나 오늘 너부터 너하고 못 살아. ตั้งแต่วันนี้ฉันไม่อยู่กับเธอแล้ว 야, 네가 나를 이렇게 고통스럽게 하는 거야? 잠도 못 자게 하는 거야? เธอทำให้ฉันทุกข์มากเลยเนี่ยฉันนอนไม่หลับแล้วเนี่ย 야, 미안해. เฮ้ยขอโทษนะ 내가 잠을 어제 너무 피곤해가지고 잠자다가 그거야, 이렇게 설쳤는데. เมื่อวานมันเพลียมากเลยเวลาแล้วนอนปุ๊บเนี่ยมันก็ดิ้น 아이 그래, 내가 저 한쪽 구석에서 잘게. 너 편안히 큰 넓은 데서 โอ 자. เคงั้นเดี๋ยวฉันเป็นนอนตรงมุมตรงนั้นซอกตรงนั้นก็ได้เธอนอนแบบสบายๆเลยนะ 넌 얼굴도 보기 싫어. ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอ 야, 말만 막 그러지 마. อย่าพูดแต่ปากอย่างนั้น 넌 그 가시도 그게 가시야? อันนี้คือหนามเหรอ 그게 นี่คือหนามเหรอ 털이야? นี่คือขนเหรอ 화가 나. โมโหมาก 그때부터는 이 고순지한테 얼굴도 보기 싫고 ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่อยากเห็นหน้ากระต่ายไม่อยากเห็นหน้าแม่นตัวนี้อีกเลย 말도 하기 싫은 거예요. ไม่อยากที่จะคุยกับตัวแม่นตัวนี้อีกเลย 모르겠어요. ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ 하나를 그렇게 살았는데 ว่าใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นกัน 1년을 เดือนหนึ่งหรืออาจจะเป็นปีหนึ่งก็ได้ 그렇게 살다가요. ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นกัน 어느 날이요. แล้ววันหนึ่ง 늑대가 그 굴에 나타나요. มีหมาป่าตัวหนึ่งเนี่ยโผล่มาที่ถ้ำตรงนั้น 어? 고슴도치하고 토끼하고 사네. อ้าวนี่มันตัวแม่นกับกระต่ายนี่นาอยู่ด้วยกันนี่นา 야, 저 고슴도치를 먹으면 내 입이 다 작살나겠다. เฮ้ยถ้าหากว่าฉันกินไอ้ตัวแม่นตัวเนี้ยโหยปากฉันนี่คงจะโหยเจ็บหน้าดู 저건 좀 먹기 좀 너무 사납고 두려운데. อันนี้น่ากลัวหน่อยนะมันกินยากอันเนี้ยน่ากลัว 저 토끼는 포동포동하고 야 맛있겠다. แต่ดูกระต่ายตัวนี้สิโอ้ยตัวอวบโอ้ยน่ากินมากเลย 늑대가 팍 달려가가지고 หมาป่าก็วิ่งพุ่งเข้าไป 먹으려고 하는 순간 กำลังจะกินปุ๊บเนี่ย 이 고슴도치가 번떡 일어나가지고 อยู่ดีตัวแม่นตัวนี้ก็ลุกขึ้นมา 완전 막 팍 이 아구지를 치니까 แล้วก็ตีเข้าไปปุ๊บ 이게 뭐야? อันนี้อะไรเนี่ย 너무 하고 막 แล้ว 도망가는 ก็โอ้ 거예요. เจ็บแล้วเขาก็หนีไป 나는 토끼를 잡아먹는 줄 알았더니 เนี่ยฉันตอนแรกจะกินกระต่ายนะเนี่ย 토끼가 아니었네. แต่ปรากฏว่าไอ้ตัวแม่นเนี่ยพุ่งเข้าใส่มันไม่ใช่กระต่ายนี่นะ 고슴도치가 이렇게 큰 거야? เฮ้ยตัวแม่นตัวนี้มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย 그래서 늑대가 도망갔대요. แล้วหมาป่าตัวนี้ก็วิ่งหนีไป 그 토끼가 야, 난 네 그 털만 보면은 그 가시로 생각하고 너 그걸 보고 항상 흉내내고 무시하고 그랬는데 เนี่ยที่ผ่านมาฉันเนี่ยเห็นขนของเธอ ฉันก็นึกว่ามันเป็นหนามและฉันก็เยอะเย้ยเธอมาตลอดเลย 야, 그 가시가 내 생명을 구해줬구나. แต่ปรากฏว่าหนามของเธอเนี่ยมันช่วยชีวิตฉันไว้ 야, 오늘부터 우리는 진짜 친구하자. ตั้งแต่วันนี้เรามาเป็นเพื่อนกันจริงๆนะ 내가 그동안 너를 너무 무시했어. ที่ผ่านมาฉันดูหมิ่นเธอมามากเลย 그리고 난 이 가시를 무척 싫어했거든. และฉันเองก็ไม่ชอบหนามอันนี้ 근데 มาก 이 가시가 나를 살려줄 줄은 몰랐어. แต่ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหนามตัวเนี้ยมันจะช่วยชีวิตฉัน 그동안 너무 미안했다. ที่ผ่านมาฉัน 내가 ขอโทษนะ 널 무시했는데 ฉันดูหมิ่นเธอมาตลอดเลย 그 가시가 내 생명을 살려줄 줄은 몰랐잖아. แต่ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหนามมันเนี่ยมันจะช่วยชีวิตฉัน 자, 이런 얘기가 있어요. มันมีเรื่องราวแบบนี้ 재미있어요? สนุกไหมครับ 재미있다기보다도 จะว่าไงดีมากกว่าสนุกอย่างนี้ 이걸 ครับ 이제 이 사람을 빗대서 사람들이 만든 얘기입니다. อันนี้เป็นเรื่องราวที่คนได้สร้างขึ้นมาโดยที่เอาคนเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบนะครับ 어떤 사람 같은 사람이 있다고요? มีคนแบบไหนครับมีคนแบบไหน 토끼 같은 사람. มีคนที่เป็นแบบเหมือนกับกระต่าย 조금 ครับ 자기 예쁜 걸 가지고 เอาความสวยของตัวเอง 다른 사람 뭐 미운 거, 못난 거, 무식한 거 막 쉽게 판단하는 사람 많잖아요. มันมีคนมากมายที่ชอบไปตัดสินไม่ว่าจะเป็นคนนี้น่าเกลียดยังไง คนนี้โง่ยังไงเขาไม่ดียังไง 어떤 사람은 자기 예쁜 것 때문에 บางคนเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าตัวเองสวย
수없이 사람들을 짓밟고 무시하는 사람들이 이 세상에 너무나 많습니다. ในโลกนี้มีผู้คนมากมายที่ชอบไปเหยียบย่ำคนอื่น 그것이 또 얼마나 어리석고 악한지를 사람들은 모르기 때문에 แต่คนเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่โง่เขลายังไง 서로 마음 문을 닫고요. หลายครั้งเราก็เลยปิดใจกันและกัน 서로 미워합니다. ก็เลยเกลียดกันและกัน 또 부부들끼리 같이 살면서도 แม้กระทั่งคู่สามีภรรยา 서로 자기 잘난 것 때문에 เป็นเพราะว่าตัวเองเก่งใครคือเหมือนกับต่างฝ่ายต่างก็เก่ง 서로 미워하고 ก็เลยเกลียดกันและกัน 결국에는 이혼하는 경우가 이 세상에 얼마나 สุด 많습니까? ท้ายก็ตัดสินใจที่จะหย่าร้างคือเหตุแบบเนี้ยมันเยอะมากเรื่องแบบนี้ 자 이제 어제는 제가 이 조금 전에 리안 자매 간증했던 그 부모님하고 학생하고 이렇게 만나서 상담을 했습니다. เมื่อวานนะครับผมได้มีโอกาสคุยกับเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีซิสเตอร์เหรียญออกมาให้คำพยานก็คือจะมีผู้ปกครองนะครับเด็กแล้วก็จะมีเด็กมาแล้วก็มาคุยกับผม 이제 고등학교 다니는 학생이었는데요. เป็นเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่ม.ปลาย 부잣집 아들이었어요. เป็นลูกของคนรวย 이제 그 아들 이제 남학생이었는데 쌍둥이였어요. เป็นเด็กผู้ชายนะครับแล้วก็เป็นฝาแฝด 그 어느 날 아빠하고 이제 자가용을 타고 이제 어디 가다가요. วันหนึ่งก็ได้นั่งรถเก่งกับคุณพ่อแล้วก็ไปที่หนึ่ง 운전수가 운전하고 아빠는 이제 그 뒷좌석에 앉아 있는 거죠. ตอนนั้นก็จะมีคนขับรถครับคนขับรถให้อยู่ข้างหน้าส่วนพ่อเนี่ยนั่งอยู่ข้างหลัง 그 오늘 어제 왔던 그 쌍둥이 형하고 이제 아빠하고 앞 뒷자리에 앉아 있었어요. แล้วตอนนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีพี่ชายฝาแฝดที่เป็นพี่เนี่ยพี่ก็คือนั่งอยู่ข้างหลังกับคุณพ่อข้างหลัง 아빠가 앞에 자리에 있는 동생한테 야, 너 뒷자리에 와서 아빠 옆에 앉아. แล้วตอนนั้นเนี่ยพ่อที่นั่งอยู่ข้างหลังก็บอกกับน้องที่นั่งอยู่ข้างหน้าว่านี่น้องนี่ลูกมานั่งข้างหลังนะ 어? 내가 옆에 앉아 있는데 왜 아빠가 동생 부르는 거야? ตอนนั้นพี่ชายก็รู้สึกว่าอ้าวฉันก็นั่งอยู่ข้างพ่อแล้วพ่อเรียกน้องทำไม 내가 옆에 앉아 있는 거 아빠는 싫다 이거지. สงสัยพ่อไม่ชอบให้ฉันนั่งอยู่ข้างพ่อใช่ไหม 그러면 내가 앞에 가고 동생을 뒤에 오라는 말이지. คือหมายความว่าให้ผมเนี่ยไปนั่งข้างหน้าส่วนน้องมานั่งข้างหลังนี้ใช่ไหม 그 아들이 그냥 그렇게 혼자 그냥 상상하는 거예요. คือลูกก็คือคิดเองอะครับคิดเองอย่างนี้ 화가 좀 막 마음이 상했어. เขาก็รู้สึกเหมือนเสียใจ 아빠 나 미워하는 거예요? พ่อเกลียดผมเหรอครับ 왜 내가 옆에 앉았는데 나는 좋아하지 않고 왜 동생 불러요? ทำไมผมนั่งข้างพ่ออยู่ แล้วทำไมถึงเรียกน้องมาล่ะครับ ไม่ชอบผมเหรอครับ 아빠가 너는 개입이야 개입. พ่อขอโทษนะครับแต่พ่อก็พูดคำนี้ว่าเพราะเธอเนี่ยปากหมาอะไรอย่างนี้นะครับ 이거 한국말에는 개입이라는 게 별로 욕이 아닌데. จริงๆถ้าเป็นคำเกาหลีนะครับคำว่าปากหมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำหยาบอะไร 근데 태국말에는 이게 큰 욕이라고 แต่ 하더라고요. เห็นเขาบอกว่าคำนี้เป็นคำหยาบที่รุนแรงมากใช่ไหมครับค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกัน 뭐 아빠 나한테 뭐라고 그랬어요? อะไรนะพ่อพูดว่าอะไรนะ 화가 나가지고 โมโหมาก 돌리고 แล้วก็หันหลังให้ 말도 않고 ไม่คุยเลยแล้วก็ก้มหน้า 아빠가 야야야야. พ่อก็บอกโอ้ย 내가 조금 전에 농담했다. ลูก 미안하다. เมื่อกี้พ่อพูดเล่นเฉยๆขอโทษนะลูก 아니 농담을 그런 농담 할 수 있어요? พูดเล่นอย่างนี้ได้เหรอครับพ่อ 아빠 맞아요? นี่ใช่พ่อเหรอครับ 화날 일도 아닌데 มันไม่ได้เป็นเรื่องที่จะต้องโมโหอะไรเลย 그것 때문에 แต่พอเรื่องนี้ 마음문을 닫았대. เหมือนกับปิดใจให้กับคุณพ่อ 꽝이 웃는 거 보니까 꽝도 그런 것 같아. เห็นกวางหัวเราะนี่ก็คือกวางก็น่าจะเป็นเหมือนกัน คล้ายๆกัน 사람들이 그냥 농담하는 말인데도 그걸 막 크게 생각해가지고 คือคนเราเนี่ยครับทั้งที่มันเป็นคำพูดเล่นเฉยๆนะครับ แต่ก็ชอบเอามาคิดเย 농담이 อะมาก 아니라 해도 아빠가 그렇게 말할 수도 있죠. คือถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นคำเล่นก็ตามแต่พ่ออาจจะว่าลูกอย่างนี้ก็ได้นะครับ 그것 때문에 아빠하고 이제 마음을 닫고 미워하는 거예요. แต่พอเรื่องนี้ครับก็ปิดใจให้กับคุณพ่อและก็เกลียดคุณพ่อไปเลย
그런 마음으로 이제 학교를 다니니까 และเขาเองก็ไปโรงเรียนด้วยจิตใจแบบนี้ครับ 친구들이 좀 뭐라고 하면 พอเพื่อนๆว่านิดหน่อย 친구들하고 매일 싸우는 거예요. ก็ทะเลาะกับเพื่อนทุกวัน 근데 결국에는 สุดท้าย 친구들이 왕따를 시켰어요. เพื่อนๆก็เหมือนกับเอาเขาเหมือนกับแบนเขานะครับ 그때부터 학교 가기 싫은 거예요. 이제. ตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็โอ้ไม่อยากไปโรงเรียนอีกเลย 그래 어느 날 레완능. 엄마한테 와가지고 มาหาแม่ 엄마 แม่ 나 세상 살기 싫어. ผมไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้ว 죽고 싶다는 거죠. คือหมายความว่าเขาอยากตายนั่นเอง 엄마가 깜짝 놀래가지고 แม่ก็ตกใจมาก 그날부터 잠을 못 자는 거예요. แล้วตั้งแต่วันนั้นนอนไม่หลับเลย 그래서 그 아들을 데리고 이제 저를 찾아온 ก็เลยพา 겁니다. ลูกของเขามาหาผม 그래서 제가 그 학생에게 이런 말을 했습니다. ผมก็เลยได้บอกกับนักเรียนคนนี้ว่า 야, 네가 지금 이렇게 불행하게 사는 이유가 딱 한 가지다. มันมีเหตุผลเดียวเท่านั้นที่เธอใช้ชีวิตโชคร้ายแบบนี้ 네 마음을 네가 지금 모르고 있다. เธอไม่รู้จักจิตใจของ 네가 ตัวเอง 얼마나 어리석고 악한지도 모르고 있고 เธอไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่โง่ยังไงชั่ว 네가 ร้ายยังไง 얼마나 더럽고 추한지도 너는 모르고 있고 เธอไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่สกปรกยังไงชั่วร้ายยังไง 그리고 반대로 아빠나 친구들이 너를 사랑하는지 그것도 안 보여. และเธอก็มองไม่เห็นด้วยว่าพ่อหรือว่าเพื่อนๆของเธอรักเธอยังไง 그래서 마음이 보이면 행복해진다. ผมก็เลยได้พูดไปว่าถ้าเราเห็นจิตใจเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเราก็จะมีความสุข 근데 너는 지금 마음을 못 보니까 แต่เธอตอนนี้มองไม่เห็นจิตใจ 불행한 거야. เธอก็เลยโชคร้ายแบบนี้ไง 내가 이제 그림을 하나 이제 보여줬습니다. ผมก็เลยได้เปิดภาพหนึ่งให้เขาดู 딱 어떻게 보면은 20살 먹은 아가씨만 이렇게 그림에 보여요. จริงๆถ้าภาพนี้นะครับเรามองในมุมหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นแค่ผู้หญิงสาวคนหนึ่งอายุประมาณ20กว่า 이게 몇 살 먹은 아가씨 같아? ผมก็เลยถามว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้คิดว่าอายุประมาณเท่าไหร่ 한 20살 먹은 것 같은데. เขาก็บอกว่าอายุประมาณ20กว่าหรือเปล่าครับ 아니야. ไม่ใช่นะ 70살 먹은 할머니야. นี่คือคุณยายคนแก่อายุ70นะ 아닌데요? ไม่ใช่นะครับ 20살밖에 안 먹은 20กว่าเอง 아니야. ไม่ 70살 먹은 할머니야. นี่เป็นคุณยายอายุ 나하고 이제 그 학생하고 다투는 70 거예요. ผมกับนักเรียนคนนั้นก็ทะเลาะกัน 너는 왜 20살 먹은 아가씨라고 보는 거야? ทำไมเธอมองว่าเป็นสาวอายุ 그래 이만큼만 보니까 20살이지. 20โอเคเธอมองแค่นี้ใช่ไหมก็เลย20 크게 봐봐. เธอลองมองกว้างกว่านี้หน่อยสิ 거기에 70살 먹은 할머니로 보여. เธอก็จะเห็นคุณยายอายุประมาณ한참 보더만. 70เขาก็จ้องมองนานเลย 그렇게 안 보이는데. ไม่นะครับ 그래 내가 이제 설명했어. ผมก็เลยอธิบาย 이게 턱이고 อันนี้เป็นคอนะ 이게 코야. อันนี้คือจมูกนะ 이렇게가 이게 할머니야. อย่างนี้ไงเป็นคุณยาย 맞네요. โอ้จริงด้วยนะครับเนี่ย 엄마는 어떻게 봐요? คุณแม่ล่ะครับมองยังไงครับ 나는 20대 아가씨만 보이는데 ทำไมฉันเห็นแต่ผู้หญิงอายุประมาณ20ล่ะคะ 엄마는 설명해도 못 보는 ผม 거예요. อธิบายกับไปแล้วอะครับแต่คุณแม่เขาก็มองไม่เห็น 엄마가 좀 소경인가? โอ๊ยแม่ขอโทษนะครับแม่ตาบอดหรือเปล่า 그러고 이제 나는 이제 다시 설명했어. แล้วผมก็อธิบายอีกรอบ 너는 네가 너무 너를 점수를 높게 놨어. เธอให้คะแนนกับตัวเองมากจนเกินไป 너는 IQ가 100밖에 안 되는데 จริงๆแล้วเธอเนี่ย IQ อยู่ที่100 200으로 생각하니까 แต่เธอคิดว่าตัวเอง200 누가 널 좀 무시하면 너 화내. พอมีคนดูหมิ่นเธอหน่อยเธอก็โมโหเลย 근데 너는 실제로 IQ가 40밖에 안 แต่ 돼. จริงๆแล้ว IQ ของเธออยู่ที่40 네가 40으로 생각한다면 ถ้าเธอคิดได้ว่าตัวเอง40 사람들이 무시하면 그거 받아들일 수 เว 있어. ลาคนอื่นดูหมิ่นเธอก็รับได้ 너를 지금 너무 높이 놓고 산다. เธอกำลังประเมินตัวเองไว้สูงจนเกินไป 너 마음을 낮춰야 돼. เธอจะต้องถ่อมจิตใจลงมานะ 그걸 이제 오늘 시간 없기 때문에 여러분한테 다 얘기를 안 하는데 เนื่องจากว่าวันนี้เราไม่ได้มีเวลามากก็เล 거의 ย 한 시간을 제가 얘기를 했습니다. อาจจะอธิบายทั้งหมดไม่ได้ว่าคุยกับเขาอะไรบ้าง แต่ผมคุยกับเขาเป็นเวลาชั่วโมงกว่า 그 아들은 좀
좀 생각을 하면서 ผมรู้สึกว่าเด็กคนนั้นนะครับลูกเขาเนี่ยเขาคิดเหมือนจะคิดได้ 1월 달에 있는 힐링 마인드 오겠다고. แล้วเขาก็บอกว่าจะมีงาน Healing Mind ช่วงเดือนมกราเขาจะมา 근데 엄마는 แต่คุณแม่เขา 불만이라 แบบมีคำบ่นในใจเยอะมาก 왜 목사님이 그런 얘기 하시? ทำไมอาจารย์ถึงพูดเรื่องแบบ 우리 นี้ 아들을 더 사기를 낮추는 거 아니야? อย่างนี้ทำให้แบบความมั่นใจของลูกเนี่ยมันต่ำลงไปหรือเปล่า 이상하네. เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ 내가 가만히 생각해 보니까 ผมก็ลองคิดดูนะครับเรื่องนี้ 문제는 아들도 문제지만 จริงๆ ลูกก็มีปัญหานะครับ 엄마가 더 문제인 แต่ 거예요. ปัญหามันอยู่ที่คุณแม่มากกว่าเยอะมาก 자, 이제 그러면서 이제 그 동생 그 아들에게 이제 핸드폰을 사준다고 나가야 된대요. แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะต้องไปซื้อโทรศัพท์ให้กับลูกๆอะครับคือจะต้องไปซื้อโทรศัพท์ให้ลูกอย่างนั้น 여기 왔던 동생에게 사준다는 거죠. จะต้องซื้อโทรศัพท์ให้กับน้องชายที่มาที่นี่ 근데 이 여기 왔던 핸드폰은 아주 좋아요. แต่จริงๆผมก็ลองสังเกตดูนะครับเอ๊ะโทรศัพท์ก็ดีนะ 근데 야 것도 사줘야 된대. แต่จะต้องซื้อให้ด้วย 왜? 혹시 동생 것만 사주면 야가 마음은 닫을까 봐. คือแม่คือแบบกำลังกลัวว่าถ้าซื้อให้แต่น้องอย่างเดียวเนี่ยคือพี่จะปิดใจหรือเปล่า 이 쓸만한 핸드폰인데도 ทั้งที่ผมเห็นว่าโทรศัพท์ของพี่คนเนี้ยเขาอะครับลูกคนเนี้ย 큰 아들이 마음은 닫을까 봐 또 사줘야 되는 거예요. มันก็ดีของลูกชายคนโตก็ดี แต่กลัวว่าลูกชายจะปิดใจก็เลยต้องซื้อให้ทั้งสอง 엄마가 돈으로 해서 아이를 자꾸 이렇게 사랑을 받고 그걸로 사랑하는 걸 증거하려고 하니까 คือเหมือนกับว่าแม่เขาอะครับอยากจะใช้เงินในการที่จะแบบได้รับความรักจากลูก แล้วก็พิสูจน์ความรักของแม่ให้กับลูกประมาณนี้ 서로 피곤한 거예요. มันก็เลยดูเหนื่อยทั้งคู่ 이제 서로 이제 내가 미안한 얘기인데 คือผมขอโทษหน่อยครับ 야 이런 아들의 문제는 ปัญหาของลูกเนี่ย 아들도 문제지만 คือลูกก็มีปัญหา 엄마가 더 큰 문제다. แต่คุณแม่เนี่ยมีปัญหามากกว่าอีกเยอะเลย 엄마가 자식의 마음을 꺾어서 이렇게 마음을 무너뜨리는 게 아니고 คือคุณแม่เนี่ยไม่คิดจะแบบยับยั้งจิตใจของลูกหรือทำลายหรือหักจิตใจของลูก 아이들이 원하는 대로 다 해주려고만 하는 거예요. แต่คุณแม่คิดแต่ว่าจะทำตามใจลูกยังไงทำให้ทุกอย่างเลย 자 오늘 우리 읽었던 말씀이요. อย่างพระคำที่เราได้อ่านในวันนี้ 엘리 아들들이라는 아들은요. จะมีลูกของเอลีใช่ไหม 여기에 ครับ 이런 말이 있습니다. ในนี้ก็จะบันทึกไว้ 12절에 ว่าใน 보면 ข้อที่ 12 ครับ 엘리 아들들은 불량한 자라 여호와를 알지 못하느니라. ฝ่ายบุตรทั้งสองของเอลีเป็นคนอันธพาลเขาไม่ได้นับถือพระเจ้า 이게 무슨 말입니까? นี่หมายความว่าอะไรครับ 여호와를 알지 못한다. เขาไม่ได้รู้จักพระเจ้าพระเยโฮวาห์ 진짜 악한 아들이었다 이 말이죠. พูดง่ายๆก็คือลูกเขาเป็นลูกที่แบบชั่วร้ายมาก 자 지금 이 아들들이 어떻게 행동합니까? และพวกเขาเองล่ะครับทำอะไรกันบ้างทำยังไงกันบ้าง 지금 이제 제사장들이 이제 제사를 드리기 위해서 양을 잡고 있습니다. ตอนนี้พวกปุโรหิตนะครับก็จับแกะตัวหนึ่งเพื่อจะถวายเครื่องบูชา 그 제사 드리고 먹어야 되는데 จะต้องทำการถวายเครื่องบูชาก่อนแล้วค่อยเอามากิน 엘리 아들들이 사환을 시켜가지고 แต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็คือลูกของเอเลียครับก็สั่งคนใช้ 그 빨리 그 양 가져오라고. 가져와라. รีบไปเอาแกะมา 막 제사장들이 안 주려고 하는 거예요. พวกปุโรหิตก็จะไม่ให้ 아니 제사를 드리고 먹으라고 그래. ถวายก่อนแล้วก็ค่อยกิน 안 돼. ไม่ 가져와. เอามา 자기만 먹는 거 생각하는 거라. คือคิดแต่ว่าตัวเองจะกินยังไง 하나님께 제사 드리는 거 별로 관심 없는 ไม่ 거예요. ค่อยสนใจว่าจะถวายเครื่องบูชานี้กับพระเจ้ายังไง 그것처럼요. เหมือนกันเลยนะครับ 악하다는 건 뭐냐면 คำว่าชั่วร้ายเนี่ยมันหมายความว่า 자기만 생각하는 거야. 자기 입장에서만 생각해. เป็นคนที่คิดอยู่กับตัวเองคิดแต่ฝ่ายตัวเอง 나만 먹을 거 생각하지. คิดแต่ว่าตัวเองจะกินยังไง 야 지금 이 양은 제사 드릴 거야. 이거 생각 안 해요. แกะตัวนี้จะต้องถวายเครื่องบูชาแต่เขาไม่คิดเลย 자 그것처럼요. เหมือนกันเลยครับ 우리 인간들은요. มนุษย์เรา 시간 있으면 เมื่อมีเวลา 성경 먼저 읽고가 아니고 ไม่ใช่อ่านพระคำก่อน 놀고 แต่เราขอเล่นก่อน 예배 시간 되면 พอถึงเวลานมัสการ
빨리 와서 예배 드리는 게 아니고 ไม่ใช่รีบมาแล้วก็มานั่งรอนมัสการไม่ใช่ 인터넷 다 보고 ขอเล่นเน็ตก่อนทั้งหมดเล่นเน็ตก่อน 여기 11시나 올라오는 거예요. ขึ้นมาที่นี่อีกทีก็ประมาณ 11 โมงก็มี 뭐가 있으면 뭐부터 한다고요? คือถ้ามันมีโอกาสเราทำ 시간이 อะไร 있거나 ก่อน 물질이 있으면 ถ้าเรามีเวลามีเงินเราทำอะไรก่อน 나만 생각하는 마음 จิตใจที่คิดถึงแต่ตัวเอง 그런 사람들은요 คนแบบนั้น 다 여호와를 알지 못하는 것처럼 เหมือนกับในนี้บอกว่ามิได้รู้จักพระเจ้าพระเยโฮวา 상대방의 마음을 절대로 모릅니다. เขาเองจะไม่มีทางรู้จักจิตใจของคนอื่นเลย 하나님의 마음을 절대로 모릅니다. จะไม่มีทางรู้จักจิตใจของพระเจ้าเลย 쉽게 얘기하면 ถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ 이기적인 마음으로 살아가는 사람, สำหรับคนที่ใช้ชีวิตด้วยจิตใจที่เห็นแก่ตัว 다른 사람 마음을 볼 수 없습니다. จะไม่สามารถเห็นจิตใจของคนอื่นได้ 그게 악한지도 모른다는 겁니다. และก็ไม่รู้ว่านั่นคือสิ่งที่ชั่วร้าย 이 엘리 아들들이 바로 그랬다는 นี่ 겁니다. ก็คือลูกของเอลีเขาเป็นยังไง 그것처럼 เหมือนกันเลยครับ 우리 인간들이요 มนุษย์เรา 자기만 생각하는 거예요. คิดถึงแต่ตัวเอง 이기적인 마음을 가진 사람들은 สำหรับคนที่มีจิตใจที่เห็นแก่ตัว 다른 사람 마음이 안 보인다는 เรา 겁니다. จะมองไม่เห็นจิตใจของคนอื่น 그 아들이 오늘 어제 제가 저하고 상담한 그 아들이요. คือเด็กคนนั้นใช่ไหมครับ ที่ผมได้มีโอกาสคุยเมื่อวาน 아빠가 그냥 농담했어요. จริงๆพ่อเขาก็พูดเล่นเฉย 야, 난 니보다도 동생이 내 옆에 앉았으면 좋겠어. ๆฉันอยากให้น้องมันนั่งข้างฉันมากกว่าเธอ 왜 아빠 나 싫어해? เอาทำไมพ่อไม่ชอบฉัน 그래 너는 개입이야. ก็เธอปากหมานี่นา 에? 뭐예요? อะไรนะครับ 자, 이런 생각을 하는 사람들. สำหรับคนที่คิดอย่างนี้ครับ 어떤 말을 듣고요. เวลาเราฟังอะไรบางอย่าง 자기 생각에서 모든 걸 판단해 버립니다. เราก็จะเอามาตัดสินในความคิดของเราเองทั้งหมด 아빠 마음을 알으려고 하지도 않아요. เราไม่ได้คิดที่จะรู้อยากรู้จิตใจของพ่อว่าพ่อคิดยังไง 내가 배고프니까 나만 먹자 이거죠. พูดง่ายๆคือฉันหิวฉันขอกินก่อน 그러면 우리 인생도 그렇잖아요. ชีวิตของเราก็เป็นอย่าง 나 นี้ 가난하니까 ฉันยากจน 돈만 좀 벌어야 되고 ฉันขอหาเงินก่อนนะ 내가 못 배웠으니까 เพราะว่าฉันไม่มีการศึก 좋은 ษา 학교 나와야 되고 ฉันก็ต้องเรียนจบดี 월급 많이 받는 직장에 가야 되고 ๆ ฉันต้องเข้าไปในที่ทำงานที่ให้เงินเดือนเยอะ 그냥 육체 먹고 사는 것만 เรา 생각하니까 คิดแต่เนื้อหนังของเรากินและอยู่ยังไง 하나님의 마음을 알 수도 없고 เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะรู้จิตใจของพระ 내 เจ้า 마음도 알 수도 없는데 เราไม่สามารถจะรู้จิตใจของเราเองด้วย 근데 이게 얼마나 어리석고 악한지를 전혀 모른다는 แต่ 겁니다. เราไม่รู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่โง่เขลาและชั่วร้ายยังไง เราไม่รู้ 자, 가만히 제가 생각해 봤습니다. ผมได้มีโอกาสลองคิดดูครับ 어제 온 그 학생이 คือนักเรียนคนนี้ที่มาหาผม 아니 เมื่อวาน 그 아빠가 그 말 한마디를 가지고 กับคำพูดของคุณพ่อที่บอกกับเขาพูดกับเขา 아빠한테 저렇게 쉽게 마음을 닫을 수 있는 마음은요. เอ๊ะแค่คำนี้คำเดียวกับทำให้เขาปิดใจให้กับคุณ 이 พ่อได้ 마음이 무척 높아져 있는 거예요. ซึ่งหมายความว่าจิตใจของเขาเองเนี่ยหยิ่งพยองมาก 그래서 제가 이 마음을 어떻게 하면 좀 낮추는 게 할 수 있을까? ผมก็ลองคิดดูว่าทำยังไงถึงจะทำให้จิตใจของเขาได้ถ่อมลงมา 그리고 내가 조금 낮추려고 하니까 ผมพยายามที่จะดึงเขาลงมา 옆에서 엄마가 คุณแม่เขา 왜 아들한테 저런 말해? ทำไมพูดอย่างนี้กับลูกฉัน 벌써 엄마가 나를 판단하는 거예요. แม่เขาเนี่ยตัดสินผมแล้ว 어떻게 보면 아들이 문제가 있어서 상담으로 왔는데 คือถ้าเรามองในมุมมองหนึ่งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเนาะเขาลูกมีปัญหาก็เลยมาปรึกษา 상담을 받을 마음이 엄마에게 없는 거예요. แต่จริงๆจิตใจของคุณแม่เขาเองไม่มีจิตใจที่อยากจะได้รับการปรึกษาเลย 자기하고 전혀 반대되는 얘기를 하니까 เมื่อตอนที่พูดในสิ่งที่มันตรงข้ามกับความคิดของเขาแล้ว 엄마가 나에 대해서 마음을 닫는 ปรากฏ 겁니다. ว่าคุณแม่เขาปิดใจให้กับผม 이상하다. แปลกมาก 왜 저런 말을 해? ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะคะ 엄마가 좀 화가 난 것 같아. แม่เขาดูเหมือนโมโห 자기 아들을 너무 높이 세워다 คือเหมือน 놓으니까 กับว่าตั้งลูกของตัวเองไว้สูง 자기도 มาก 이제 아들한테 무슨 말을 못 하는 거예요. ส่วนตัวเขาเองก็ไม่สามารถว่าอะไรกับลูกได้ 자, 이런 상태에서 살다가 보니까 พอใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ไปเรื่อย 이제 자살을 해야 되겠다고 그런 상태가 이르렀는데 ๆ มาถึงขั้นจะบอกว่าฆ่าตัวตาย 그
근데 가만히 제가 어제 있었던 일들을 생각하면서 말씀으로 한번 생각해 แต่ 봤습니다. ผมได้มีโอกาสลองทบทวนกับเรื่องที่ได้คุยเมื่อวาน และก็ทบทวนเรื่องเกี่ยวกับพระค 자, 다윗 같은 사람을 생각해 봤어요. ำผมได้มีโอกาสลองคิดดูดาวิด 우리 성경을 좀 보면서 เดี๋ยว 얘기하겠습니다. เราดูในพระคำร่วมกันนะครับ 네, 사무엘 하를 좀 보겠습니다. ดูใน2 ซามูเอลครับ 16장을 좀 먼저 เดี๋ยว 보겠습니다. จะดูบทที่ 16 ก่อนนะครับ 16절 9절부터 10절을 먼저 읽겠습니다. เดี๋ยวจะอ่านข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 10 ก่อนนะครับ แล้วเจสซีให้ชัมมาเดินผ่านไป และท่านก็กล่าวว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงเลือกผู้นี้ แล้วเจสซีให้송 사무엘이에요. ขอโทษนะครับ2 ซามูเอลนะครับ 아니, 15장 30절 먼저 보겠습니다. เราจะดูใน2 ซามูเอลบทที่ 15 ข้อที่ 30 ก่อนนะครับ ฝ่ายดาวิดเสด็จขึ้นไปตามทางขึ้นภูเขามะกอกเทศ เสด็จพางกันแสงพางมีผ้าคลุมพระเศียรเสด็จโดยพระบาทเปล่าประชาชนทั้งสิ้นที่อยู่กับพระองค์ก็เอาผ้าคลุมศีรษะเดินไปพางร้องไห้พาง 이게 무슨 말이냐면요. หมายความว่า 다윗은 지금 누구에게 버림을 받습니까? ตอนนี้ดาวิดเนี่ยนะครับถูกใครทิ้ง 자기 아들, ลูกชายของเขา 아들에게 버림을 받아가지고 ถูกลูกชายเขาทิ้ง 맨발로 쫓겨나는 거예요. แล้วก็กำลังนะครับถูกไล่ออกไปแบบเท้าเปล่า 그러면서 울면서 เขาก็ร้องไห้ 그 자기 집에 이렇게 쫓겨나고 있었습니다. แล้วก็ถูกขับไล่ออกจากบ้านของเขาเอง 그러면 인간 같으면 어떻게 하겠어요? ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับ 저 아들을 죽이고 싶게. ก็คงจะเกิดจิตใจที่อยากจะฆ่าลูก 다윗에게는요. แต่ดาวิด 이런 아들에게 버림을 당할 울면서 나가면서 ตอนที่เขาถูกลูกตัวเองทิ้ง แล้วก็ร้องไห้วิ่งหนีออกไปเนี่ย 이렇게 막 쫓겨나가고 있는데 กำลังถูกไล่ออกไปอย่างนั้น 16장 5절에 보면 แต่ถ้าดูในบทที่ 16 ข้อที่ 읽겠습니다. 5 เดี๋ยวจะอ่านนะครับ เมื่อกษัตริย์ดาวิดเสด็จมายังตำบลบาฮูริม มีชายคนหนึ่งอยู่ในตระกูลวงวานซาอูลชื่อชิเมอีบุตรเกลาเขาออกมาเดินพางด่าพาง 이게 무슨 말이냐면 หมายความว่า 여기 시므이라는 사람은 ในนี้ก็จะมีคนหนึ่งที่ชื่อว่าชิเมอี 다윗이 왕이었을 때 신하였어요. เขาเองเนี่ยเคยเป็นข้าราชการของดาวิดเมื่อตอนที่ดาวิดเป็นกษัตริย์อยู่ 8절에 다시 읽겠습니다. ลอง 7절 8절 อ่า 읽겠습니다. นข้อที่ 7 และข้อที่ 8 นะครับชิเมอีร้องด่ามาว่าเจ้าคนกระหายโลหิตเจ้าคนถอย จงไปเสียให้พ้นพระเจ้าได้ทรงสนองเจ้าในเรื่องโลหิตแห่งพงศ์พันธ์ของซาอูลผู้ซึ่งเจ้าเข้าครองแทนอยู่นั้น และพระเจ้าทรงมอบราชอาณาจักรไว้ในมืออับสโลมบุตรของเจ้าดูสิความพินาศตกอยู่บนเจ้าแล้ว เพราะเจ้าเป็นคนกระหายโลหิต 시므이가 뭐라고 합니까? ชิเมอีบอกว่าอะไรครับ 다윗 저놈 저주받아야 돼. ไอ้ดาวิดเนี่ยควรจะถูกสาป 저렇게 แช่ง 아들한테 쫓겨나는 것은 지가 옛날에 많이 사람을 죽여서 그래. ที่ถูกลูกไล่ออกอย่างนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยฆ่าคนมาเยอะ 그래서 피 흘린 자여 비루한 자여 가라. ก็เลยบอกว่าอะไรครับไอ้คนกระหายเลือดไอ้โลหิตเนี่ยออกไปไป 저주하는 거예요. สาปแช่งนั่นเอง 다른 이제 아비세라는 여기에 9절에 보면 ถ้าดูในข้อที่ 9 นะครับ 다른 신하가 그 소리를 듣고 อาบิชัยคือข้าราชการอีกคนหนึ่งเนี่ยได้ยินข่าวได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเสียงนี้ 아니 저 시므이 저놈이 어떻게 왕을 저렇게 저주해? อ้าวชิเมอีไอ้คนนี้เนี่ยกล้าสาปแช่งพระราชาได้ยังไงกัน 왕이시여 허락만 하십시오. ท่านครับขอท่านอนุญาตเท่า 내가 นั้น 당장 칼을 빼가지고 ข้าพระองค์จะชักดาบออกมา 저 시므이를 내가 대신 죽여줄게요. และข้าพระองค์จะไปฆ่าไอ้ชิเมอีคนนี้เอง 대신 죽여주겠다는 จะ 거죠. ฆ่าแทน 근데 그때 다윗이 뭐라고 แต่ 말합니까? ตอนนั้นดาวิดบอกว่าอะไรครับ 10절을 자세히 봐봐요.
เดี๋ยวลองดูในข้อที่ 10 นะครับ แต่พระราชาตรัสว่าบุตรทั้งสองของนางเซรุยาเอ๋ยเรามีธุระอะไรกับเจ้า ถ้าเขาด่าเพราะพระเจ้าตรัสสั่งเขาว่าจงด่าดาวิดแล้วใครจะพูดว่าทำไมเจ้าถึงกระทำเช่นนี้ 이 저주를 하는 거 ที่เขาด่าเราสาปแช่งเรา 시므이가 저주하는 것도 아니야. ไม่ใช่ชิเมอีที่กำลังด่า 아들 압살롬이 나를 버리는 것도 아니야. ไม่ใช่ลูกฉันอับสโลมที่ทิ้งฉัน 하나님이 허락한 일이야. แต่มันเป็นเรื่องที่พระเจ้าอนุญาต 다윗은 하나님을 알고 있는 거라. ดาวิดเขารู้จักพระเจ้า 그러니까 자기를 미워하는 사람과 싸울 수가 없는 거예요. ดังนั้นเขาไม่สามารถจะสู้กับคนที่เกลียดเขาอยู่ คนที่เกลียดเขาอยู่ 자기를 짓밟고 무시하는 사람들과 싸울 수가 없는 เขาไม่สามารถ 겁니다. จะสู้กับคนที่เหยียบย่ำดูหมิ่นเขาอยู่ 누구를 알기 때문에? เพราะเขารู้จักใครนะครับ 하나님을 알았어. เพราะเขารู้จักพระเจ้า 근데 แต่ว่า 많은 사람들이요 ผู้คนมากมาย 서로 미워하고 싸우는 이유가 뭐가 있겠어요? เหตุผลที่เราเกลียดกันและการทะเลาะกันและกันเพราะ 어떤 อะไรครับ 사람이 나를 무시했어요. ถ้ามีคนดูหมิ่นเรา 그럼 내가 그 사람 미워해요. เราก็เกลียดเขาเลย 아빠가 그냥 농담으로 아들한테 맞바라고 했어요. 빡이라고 했어요. คือคุณพ่อเนี่ยพูดเล่นๆเฉยๆกับลูกว่าปากหมา 뭐예요? 어떻게 아버지가 그런 농담을 나한테 할 수 있어요? แต่พ่อพูดเล่นอย่างนี้กับผมได้ยังไง 왜 이런 말을 합니까? ทำไมถึง 왜 พูด 이런 마음을 갖습니까? ทำไมถึงมีจิตใจแบบนี้ 하나님이 없기 때문에. เพราะไม่มีพระเจ้า 하나님을 알지 못하기 때문에. เพราะไม่รู้จักพระเจ้า 여러분들이 서로 미워하고 마음을 닫고 서로 싸우는 것은요. ที่พวกคุณเกลียดกันและกันปิดใจกันและกันที่ทะเลาะกันและกันเนี่ย 왜 그렇다고요? เพราะอะไรนะครับ 하나님을 알지 못해요. เพราะคุณไม่รู้จักพระเจ้า 마음에 하나님도 없고요. ในจิตใจไม่มีพระเจ้า 그러니까 서로 미워하고 싸우는 거죠. ก็เลยเกลียดกันและกันทะเลาะกันและกัน 다윗 같은 사람은 คนแบบดาวิด 자기 아들이 자기를 버렸습니다. ทั้งที่ลูกเขาเองทิ้งเขา 신하가 자기를 저주하고 ข้าราชการของเขาสาปแช่งเขา 자기에게 침을 받습니다. และก็ถุยน้ำลายใส่เขา 그런 일을 당해도요. ถึงแม้ว่าเจอเรื่องแบบนั้นก็ตาม 누구 앞에 갑니까? แต่เขาเข้าไปหาใครครับ 하나님을 향해서 가는 거예요. เข้าไปหาพระเจ้า 울면서 ร้องไห้ไป 누구를 찾아갑니까? เข้าไปหาใครครับ 하나님을 찾아갑니다. เข้าไปหาพระเจ้า 근데 사람들은 แต่คนเรา 누구한테 욕을 얻어먹거나 무시당하면 เวลาเราถูกใครว่าหรือถูกดูหมิ่น 마음은 딱 닫고 ปิดใจทันที 아무하고도 얘기를 안 하려고 하는 แล้วก็ไม่คิดจะคุยกับใครเลย 왜요? ทำไมครับ 자기가 하나님이니까 ตัวเองเป็นพระเจ้า 자기 생각만 믿지요. เชื่อแต่ความคิดของตัวเอง 그게 얼마나 더럽고 악한지를 몰랐다는 นั่น 겁니다. เป็นสิ่งที่สกปรกและชั่วร้ายยังไง เราไม่รู้ 제가 어제 그 학생을 봐도 ผมได้มีโอกาสลองดูเด็กคนนั้น 진짜 어리석고 악한데 จริงๆเขาเองเนี่ยมันเป็นความคิดที่โง่มากมันชั่วร้าย 엄마는 그 มาก 마음을 못 보니까 แต่เนื่องจากคุณแม่เองก็มองไม่เห็นจิตใจนั้น 아들의 마음을 무너뜨려 주려고 생각하지 않는 거예요. ก็เลยไม่คิดที่จะทำลายจิต 아니 ใจข 지금 องลูก 핸드폰도 아주 좋은 핸드폰을 가지고 있는데 ทั้งที่ตอนนี้ลูกเขาเองมีโทรศัพท์ที่ดีอยู่มันก็เครื่องดี 동생 사주고 얘 형한테 안 사주면 야가 마음문 닫아가지고 자기를 미워할 것 같은 생각. เขามีความคิดที่ว่าซื้อให้กับน้องแล้วแต่ถ้าไม่ซื้อให้พี่ด้วยเนี่ยเดี๋ยวพี่อาจจะปิดใจก็ได้นี่นะ 그리고 나하고 얘기 끝나자마자 핸드폰 사주러 가야 된대요. แล้วเขาบอกว่าหลังจากที่คุยกับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาต้องไปซื้อโทรศัพท์ให้ลูก 진짜 지혜로우면 ถ้ามีสติปัญญาจริง 핸드폰 안 사도 되고요. ๆไม่ต้องซื้อโทรศัพท์ก็ได้ 더 상담을 해주십시오. ขอคุยอีกได้ไหมครับ ขอปรึกษาอีกได้ไหมครับ 이게 엄마가 가져야 될 마음일 텐데 นี่ก็คือจิตใจที่คุณแม่เขาควรจะมี 내가 하는 말에 별로 관심 없는 แต่ 거야. คำพูดของผมเขาไม่ค่อยสนใจ 핸드폰 하나 사줘가지고 ขอซื้อโทรศัพท์ให้ลูก 자기가 자기 아들의 마음을 좀 부드럽게 해주려고 하는 거라. เขาพยายามที่จะทำให้จิตใจของลูกเนี่ยได้อ่อนโยน 그러니까 아들은 더 높은 마음으로 올라가는 거예요. แต่พอทำอย่างนี้ปุ๊บจิตใจของลูกก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ 그런 것처럼요. เหมือนกันเลยครับ 여러분들은 พวกคน
화가 나면 เวลาโมโห 나 교회 나갈 필요도 없어. ฉันไม่อยากมาหมดแล้ว 어디 놀러 가가지고 커피나 한 잔 마시자. ไปเที่ยวดีกว่าไปดื่มกาแฟหน่อยดีกว่า 이런 식으로 자꾸 자기 마음을 꺾으려고 생각하지 않고 คุณคิดอย่างนี้และคุณไม่คิดจะหักข้ามจิตใจของคุณ 고집만 부리는 거야. คุณก็มีแต่ความดื้อด้านของคุณ 근데 다윗 같은 사람은 봐봐요. แต่ลองดูดาวิดสิครับ 아들에게 버림을 당고 ถูกลูกทิ้ง 신하가 자기에게 침을 뱉는데도 ข้าราชการของเขาเองเนี่ยถุยน้ำลายใส่เขา 막 옆에서 보는 아비새가 너무 화가 อา 나가지고 บิชัยที่อยู่ข้างๆโมโหมาก 허락만 하십시오. ขอท่านอนุญาตเถิด 내가 저 신무이 한 칼에 죽이겠습니다. ข้าพระองค์จะไปฟันทีเดียวให้ขาดให้ตาย 야 아비새 가만히 있어. อาบิชัยเธออยู่เฉย 이거 이런 말 내가 들어야 돼. ๆคำพวกเนี้ยฉันควรจะฟัง 내가 이런 말 안 들으면 ถ้าฉันไม่ฟัง 내가 하나님을 찾아갈 수 없어. ฉันไม่สามารถที่จะเข้าไปหาพระเจ้า 하나님이 ได้ 이런 일을 허락한 것은 เหตุผลที่พระเจ้าอนุญาตเรื่องนี้ 하나님의 마음을 좀 이런 기회에 알으라고 한 거야. ก็เพื่อให้โอกาสในการที่จะรู้จากจิตใจของพระเจ้า 내가 이런 일을 당하지 않으면 ถ้าฉันไม่เจอเรื่องนี้ 내 마음도 잘 모르고 ฉันก็จะไม่รู้จักจิตใจของตัวเอง 하나님의 마음도 모르고 และฉันก็จะไม่รู้จักจิตใจของพระเจ้า 내가 이기적으로 살아갈 수밖에 없어. ฉันก็ได้แต่ใช้ชีวิตแบบเห็นแก่ตัว 내가 너무 거만하게 세상을 살아왔어. ทุกวันนี้ฉันใช้ชีวิตแบบเย่อหยิ่งและจองหองมาก 자기가 왕의 위치에 살으니까 พอตัวเองใช้ชีวิตอยู่ในตำแหน่งที่เป็นกษัตริย์ 누가 뭐라고 하면 เวลามีคนว่าหน่อย 화가 나가지고 ก็จะโมโห 그 사람을 죽이려고 하죠. และอยากจะฆ่าคนนั้นเลย 자, 많은 사람들 마음속에는요. ในจิตใจของผู้คนมากมาย 자기가 너무 커져 있어요. ตัวเองเนี่ยมันใหญ่มาก 자, 자기가 왕이라고 생각하니까 คิดว่าตัวเองเป็นกษัตริย์ 다른 사람의 말을 못 들어요. ก็เลยไม่สามารถฟังเสียงของคนอื่นได้ 어제 온 학생도 보니까 ผมลองสังเกตดูนักเรียนที่ได้เจอเมื่อวาน 아빠보다도 마음이 높고 จิตใจของเขาเองสูงกว่าพ่อ 엄마보다도 마음이 높고 สูงกว่าแม่ 친구보다도 마음이 สูงกว่า 높고 เพื่อน 왕이 되니까 เขากลายเป็นกษัตริย์ 옆에서 누가 하는 말 하나를 못 듣는 거예요. เพราะฉะนั้นต่อให้มีคนว่าเขาเล็กๆนิดน้อยแค่คำเดียวก็ยังรับไม่ได้ 자, 여기서 다윗이 하나님이 허락했다는 말은 하나님 앞에 서 보니까 คือที่ดาวิดบอกว่าพระเจ้าอนุญาตหมายความว่าดาวิดได้ยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 하나님은 크시고 พอยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าปุ๊บพระเจ้าใหญ่กว่า 자기는 티끌과 같은 존재니까 แล้วก็มองเห็นตัวเองว่าตัวเองเป็นเหมือนกับพงคลี 내가 이렇게 버림을 당한다 해도 ต่อให้ฉันจะถูกทิ้งอย่างนี้ 무슨 원망할 수 있겠냐. ฉันจะไปบ่นอะไรที่ไหนได้ 이런 마음으로 하나님 앞에 찾아가 보면요. ถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสเข้าไปหาพระเจ้าด้วยจิตใจนี้ 하나님을 만납니다. เราจะได้เจอกับพระเจ้าครับ 자, 이런 다윗의 마음을 더 자세히 기록한 것은 จะมีอีกที่หนึ่งที่ได้บันทึกเรื่องเกี่ยวกับจิตใจของดาวิดได้ชัดเจนกว่านี้ 이 시편 139편에 보면요. ถ้าดูในสดุดีบทที่ 39 นะครับ139 นะครับ 자, 1절, 2절 읽겠습니다. สดุดีบทที่ 139 1절부터 4절까지 읽겠습니다. จะอ่านตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 นะครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์จะถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีถวายพระองค์ต่อหน้าบรรดาพระข้าพระองค์กราบลงตรงมายังพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์และขอโทษนะครับบทที่ 139 ข้อที่ 1 และข้อที่ 4 ใช่ไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้นพระองค์ทรงทราบพระองค์ทรงประจักษ์ในความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกลพระองค์ทรงค้นวิถีของข้าพระองค์และการนอนของข้าพระองค์และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าแม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว 자, 하나님이 자기를 감찰하고 계신다는 것을 다윗은 알게 됩니다. ดาวิดได้รู้ว่าพระเจ้านั้นตรวจสอบเขาอย่างไง 내가 일어서고 앉고 하는 것도 하나님이 알고 계신다. พระองค์ทรงรู้เมื่อตอนที่ฉันลุกนั่งลงหรือลุกขึ้น
내가 눕는 것도 알고 계신다. พระองค์ทรงรู้ว่าเรานั้นนอนลงยังไง 내가 생각하는 것도 알고 계신다. พระองค์ทรงประจักษ์ว่ากว่าจากความคิดของ 내가 ข้าพระองค์ 이런 말을 할 때 이게 어떤 마음에서 하는지도 하나님이 다 알고 계신다. ตอนที่ฉันพูดอะไรพระองค์ทรงรู้อยู่แล้วว่าข้าพระองค์มีความคิดมีจิตใจแบบไหน 이런 그 다윗은 이런 하나님을 알게 되니까 ดาวิดได้รู้จักกับพระเจ้านี้ 자기 아들이 자기를 버린다 해도 ต่อให้ลูกจะทิ้งตัวเองก็ตาม 거기서 아들과 싸울 수가 없는 거예요. แต่เขาก็ไม่สามารถจะสู้กับลูกตรงนั้นได้ 또 신하가 그렇게 자기를 침뱉고 짓밟아도 ต่อให้ข้าราชการจะถุยน้ำลายใส่ต่อให้เหยียบย่ำก็ตาม 그를 미워할 수 없는 거예요. แต่เขาไม่สามารถที่จะเกลียดเขาได้ 이런 내가 당하는 모든 일 กับทุกๆเรื่องที่เราเจอ 하나님은 다 알고 계셔. พระเจ้าทรงทราบ 그러면 내가 이 문제를 싸워야 될 게 아니고 นั่นหมายความว่าปัญหานี้ไม่ใช่ฉันที่ต้องสู้ 하나님이 해결해 주실 거야. แต่พระเจ้าจะเป็นคนแก้ไขให้ 마음의 평안함을 가지고 ในจิตใจจึงมีความสงบสุข 하나님을 기다리는 거예요. รอพระเจ้า 근데 많은 사람들은 แต่ผู้คนมากมาย 그런 하나님이 없으니까 เนื่องจากไม่มีพระเจ้าในจิต 누가 ใจ 나를 짓밟으면 เวลามีคนมาเหยียบเราเหยียบ 그 ย่ำเรา 사람이 그렇게 미웠고 เรารู้สึกเกลียดเขา 그 มาก 사람을 죽이고 싶은 เราอ 거예요. ยากจะฆ่าเขามาก 자기가 힘이 있으니 힘이 있다고 믿고 เป็นเพราะเราเชื่อว่าเราเองมีกำลัง 자기가 죽이려고 하니까 เราอยากจะฆ่าเอง 그 사람은 하나님을 전혀 믿지도 않습니다. คนนั้นแสดงว่าเป็นคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเลย 마음에 하나님이 없는 거죠. ในจิตใจไม่มีพระเจ้านั่นเอง 근데 여기서 중요한 것은 แต่จากตรงนี้สิ่งที่สำคัญ 자, คือ 11절에 이런 말이 있어요. ในข้อที่ 11 จะบันทึกไว้อย่างนี้ครับ ถ้าข้าพระองค์จะว่าขอเพียงความมืดจงบังข้าไว้ และจงให้ความสว่างรอบข้าเป็นกลางคืน 흑암이 나를 두른다 해도 ต่อให้ความมืดจะบังข้าไว้ 지금 두른 빛이 밤이 된다 해도 ต่อให้ความสว่างตอนนี้ที่รอบข้าเนี่ยเป็นกลางคืน 그게 무슨 말이에요? หมายความว่ายังไง 흑암이 나를 다 덮는다 해도 난 두렵지 않다. พูดง่ายก็คือต่อให้ความมืดเนี่ยมาปกคลุมข้าพระองค์ก็ไม่กลัว 왜요? ทำไมครับ 하나님 안에 있기 때문에. เพราะข้าพระองค์อยู่ในพระเจ้า 하나님을 알고 있어요. ข้าพระองค์รู้จักพระเจ้า 내가 이렇게 흑암 속에 있는 것도 하나님을 알고 계셔. พระองค์ทรงรู้ว่าเราเองเนี่ยอยู่ในความมืดยังไง 이것을 내 힘으로 흑암을 물리칠 수도 없어. ฉันไม่สามารถที่จะเอาชนะความมืดนี้ด้วยกำลังของฉัน 모든 걸 하나님에게 맡길 수밖에 없는 거예요. จึงได้แต่ต้องฝากทุกอย่างไว้กับพระเจ้า 근데 어제 만난 학생 같은 경우는 แต่อย่างนักเรียนที่ผมได้เจอเมื่อวาน 자기가 모든 거 다 결정하고 เขาเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างเอง 자기가 원하는 대로 아빠도 자기를 섬겨줘야 되고 엄마도 섬겨줘야 되고 คือหมายความว่าพ่อจะต้องปฏิบัติเขาตามที่เขาต้องการแม่ก็ต้องมาปฏิบัติเขา 친구들도 다 섬겨줘야 เพื่อน 되고 เพื่อนๆก็ต้องมาปฏิบัติตัว 선생도 เอง 섬겨줘야 คุณ 되고 ครูต้องมาปฏิบัติด้วย 그 마음대로 안 พอ 되니까 มันไม่ได้ดั่งใจ 이제 엄마를 협박하는 거죠. คราวนี้ขู่แม่ 내가 죽겠다고. จะตาย 그러니 엄마는 또 두려워가지고 แม่ก็กลัว 어떻게 해서라도 이 아들을 뭐 핸드폰이라 사줘가지고 마음을 달래고 싶은 거예요. แม่ก็แบบอยากจะปลอบใจลูกอาจจะซื้อโทรศัพท์ให้ก็ได้ยังไงก็ได้จะปลอบใจลูกให้ได้ 여러분은 이렇게 세상을 살지 않습니까? พวกคุณล่ะครับใช้ชีวิตในโลกนี้แบบนี้กันหรือเปล่าครับ 이 엄마처럼 이 아들처럼 이 세상을 그렇게 살지 않습니까? พวกคุณเราไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนกับแม่คนนี้หรือลูกคนนี้หรอครับ 누가 나를 좀 뭐 미워하는 말을 한마디 하면 ถ้ามีคนพูดในสิ่งที่มันเกลียดสิ่งที่มันไม่ดีต่อเรา 내가 어쩔 줄을 모르는 거예요. เราก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง ไม่รู้จะทำยังไง 이게 제가 조금 전에 얘기했던 토끼예요, 토끼. อันนี้เหมือนกับกระต่ายที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ 토끼는 자기가 아름답고 กระต่ายนั้นมองว่าตัวเองสวยงาม 자기 털이 부드럽다고 เนื่องจากขนของตัวเองมันนุ่ม 자랑스럽게 생각합니다. จึงรู้สึกภูมิอกภูมิใจ 그러면서 항상 고슴도치를 무시하고 판단합니다. แล้วก็ดูหมิ่นตัดสินตัวเม่นอยู่ตลอดเวลา 자기가 똑똑한 사람은 สำหรับคนที่คิดว่าตัวเองฉลาด 조금 무식한 사람 สำหรับและมองคนที่มันโง่หน่อยหนึ่ง 막
항상 막 화내고 เราก็จะโม 무시하고 โโหตลอดและดูหมิ่นเขาตลอด 자 그분이 그런 사람들이 살아가는 삶을 보면요 พอสังเกตดูชีวิตของคนพวกนี้นะ 자기는 짐승처럼 살고 있는데 ทั้งที่ตัวเขาเองใช้ชีวิตเหมือนกับสัตว์ตัวหนึ่ง 자기는 똑똑하다고 그거 하나 믿고 แต่เขาเชื่อว่าฉันฉลาดเชื่อแค่ 왕이 นี้ 된 기분으로 삽니다 แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนตัวเองเป็นกษัตริย์ 자 하나님이 왜 우리를 때로는 재앙을 줍니까 ทำไมบางครั้งพระเจ้าถึงให้ภัยพิบัติกับพว 왜 กเรา 고통을 ทำ 줍니까 ไมถึงให้ความทุกข์กับพวกเรา 자 한나라는 사람을 오늘 더 자세히 얘기하고 싶습니다 วันนี้ผมอยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับฮันนา 한나라는 사람은요 เป็นคนที่ชื่อว่าฮันนา 남편에게 사랑을 브린나보다도 10배를 더 받았어요 เขาได้รับความรักจากสามีมากกว่าเบอร์นินนาประมาณ10 เท่า 그래 어느 날 여기 성경을 읽어보면요 ถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับ 자 이런 말이 있습니다 จะมีคำที่เขียนไว้ว่า 자 사무엘상 1장에서 1 ซามูเอลบทที่1นะครับ 5절 6절 읽겠습니다 อ่านในข้อที่5และข้อที่6ครับท่านแบ่งให้ฮันนา2 ส่วนเพราะท่านรักนางมากแต่พระเจ้าทรงปิดคันของนางเสียเมียคู่กับนางก็ยั่วเย้านางอย่างรุนแรงเพื่อกระทำให้นางระคายเคืองที่พระเจ้าทรงปิดคันของนางเสีย 7절도 읽겠습니다 อ่านในข้อที่7ด้วยนะครับเหตุการณ์ก็เป็นอยู่ดังนี้ปีแล้วปีเล่าเมื่อนางขึ้นไปยังพระนิเวศของพระเจ้าคราวใดเมียคู่ของนางก็เคยยั่วเย้านางเพราะฉะนั้นนางฮันนาจึงร้องไห้ไม่รับประทานอาหาร 이게 무슨 말이냐면 หมายความว่า 엘가라는 사람에게 엘가나가 한나하고 브린나 이 부인이 둘이었습니다 คือเอคานานะครับคนที่ชื่อว่าเอคานาคนนี้เขามีภรรยาที่ชื่อว่าฮันนาและเปนินนา 뭐가 있으면 ถ้ามีอะไร 돈이 있고 ยกตัวอย่างมีเงิน 뭐 금이 있으면 มีทองค 한나한테 두 배를 주는 거예요 ำจะให้ฮันนา2 เท่า 브린나보다도 มากกว่าเปนินนา 왜 이렇게 더 많은 것을 남편에게 받을 수 있었겠습니까? ทำไมฮันนาถึงรับอะไรจากสามีได้มากกว่าขนาดนี้ 브린나보다도 훨씬 많이 받았는 거예요 มากกว่าเปนินนาเยอะมาก 다른 사람보다도 월급도 두 배를 받을 수 있어요 사람들이 คือสามารถได้เงินเดือนมากกว่าคนอื่นเขา2 เท่า 왜 더 받습니까? ทำไมถึงได้เงินเดือนมากกว่าคนอื่น2 เท่า 좀 똑똑하죠 เพราะคนนี้อาจจะฉลาดมากก 좀 ว่า 예쁘죠 อาจจะสวยกว่า 좀 부지런하죠 อาจจะขยันกว่า 그런 것들 때문에 เพราะสิ่งนี้ 다른 사람보다 배나 더 받아요 ก็เลยได้รับมากกว่าคนอื่นเขา2 เท่า 한나가 항상 그랬어요 ฮันนาเป็นอย่างนี้มาตลอด 또 장사를 해도 เวลาทำการค้าอะไรก็ตาม 두 배를 더 잘해 เวลาขายอะไรก็ตามเขาทำได้ดีกว่า2 เท่า 모든 것을 두 배로 받았어 เขาก็เลยรับอะไรมามากกว่า2 เท่า 근데 한나에게 문제가 있었던 แต่มีปัญหาอยู่อย่างเดียวอย่างหนึ่งก็คือกับฮันนา 게 아들이 없는 거예요 คือเขาไม่มีลูกนั่นเอง 브린나는 그렇게 예쁘지는 않지만 เปนินนาเขาไม่ได้เป็นคนที่สวยขนาดนั้น 남편에게 사랑도 많이 한나만큼 못 받지만 เขาอาจจะไม่ได้รับความรักมากเท่ากับฮันนาก็ตาม 아들이 있는 거예요 แต่เขามีลูกชายลูกนะ 그러니까 막 이 어느 날 브린나가 แล้ววันหนึ่งเปนินนา 화가 나가지고 ก็ 한나한테 โมโห 아들도 못 낳는 것도 네가 여자야 แล้วก็บอกฮันนาว่าเอ๊ะลูกก็ไม่มีเธอเนี่ยใช่ผู้หญิงหรือเปล่า 막 무시하니까 ดูหมิ่นอย่างนี้ 화가 나가 펑펑 ฮัน 울어요 นาก็โมโหมากแล้วก็ร้องไห้หนักมาก 그래 이제 엘가나 남편이 말했어요 แล้วสามีเอคานาก็พูดว่า 8절을 한번 얘기했어요 ลองอ่านในข้อที่8นะครับและเอคานาสามีของนางจึงถามนางว่าฮันนาเธอร้องไห้ทำไมและเหตุใดเธอจึงไม่รับประทานอาหารและทำไมจิตใจของเธอจึงโศกเศร้าสำหรับเธอฉันไม่ดีกว่าบุตรชาย10 คนหรือ 야, 그 지금 남편이 그러는 거지 สามีกำลังพูดอย่างนี้ 너 아들 없다 해도 내가 10배를 더 사랑해 주니까 นี่เธอไม่มีลูกก็ตามนะแต่ฉันก็รักเธอ10 เท่า 슬퍼하지 마 ไม่ต้องเศร้าหรอก 아무리 이렇게 남편이 이 한나를 이렇게 마음을 좀 부드럽게 해주려고 해도 안 들어요 ถึงแม้ว่าสามีพยายามจะปลอบใจฮันนาแต่ฮันนาก็ไม่ฟัง
왜 하나님이 아들을 안 줬습니까? ทำไมพระเจ้าถึงไม่ให้ลูกครับ 뭐 때문에? เพราะอะไรครับ 네가 예쁜 거 믿고 네 능력 믿고 사는데 เธอเชื่อความสามารถของเธอ เธอเชื่อว่าเธอสวย 네가 그 마음이 무너지지 않는다면 ถ้าจิตใจนี้มันไม่ถูกพังทลายลง 넌 사단에게 속아서 영원히 멸망을 เธอ 당한다. ก็จะถูกมารซาตานหลอกและก็พินาศไปชั่วนิรันดร์ 자, 한나는 이런 일을 통해서 ผ่านทางเรื่องนี้ฮันนา 이제 하나님께 나가서 앞에 나가서 기도를 하는 장면이 오늘 읽었던 말씀입니다. ก็พระคำที่เราได้อ่านในวันนี้ก็คือเป็นตอนที่ฮันนาเอาเรื่องนี้ครับไปหาพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้า 자, 여기 이제 2장 3절을 좀 보겠습니다. ถ้าดูในบทที่2ข้อที่3นะครับอย่าพูดโอหังอีกต่อไปเลย อย่าให้ความจองหองออกมาจากปากของเจ้าเลย เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของความรู้ การกระทำทั้งหลายพระองค์ทรงเป็นผู้ชั่วผู้ช่างตรวจ 4절 읽겠습니다. และอ่านในข้อที่4ต่อนะครับคันธนูของผู้มีกำลังก็หัก แต่ผู้ที่ส่วนเซก็ได้กำลังมาคาดเอว 자, 지금 왜 한나가 이런 말을 할까요? ทำไมฮันนาถึงพูดแบบนี้ 심히 교만한 말을 다시 하지 말 것이며 บอกว่าอย่าพูดโอหังอีกต่อไปเลย 오만한 말을 너 입에도 내지 말지. อย่าให้ความจองหองออกมาจากปากของเจ้าเลย 이게 무슨 말이겠겠어요? นี่มันหมายความว่าอะไร 내가 생각을 해봤습니다. ผมได้มีโอกาสลองคิดดูเรื่องนี้ 이 한나가 ฮันนา 브린나 앞에 อยู่ตอนหน้าเปนินนา 내가 너보다 예뻐. ฉันสวยกว่าเธอ 내가 너보다도 부지런해. ฉันขยันกว่าเธอ 내가 너보다도 월급도 많이 ฉัน 받잖아. ได้เงินเดือนเยอะกว่าเธอ 이런 마음 가지고 ด้วยจิตใจนี้ 쉽게 사람을 무시하는 말. คือคำพูดที่ตัดสินคนอื่นง่าย 그 말을 다시는 하지 ๆ 말아라. อย่าพูดคำนี้อีกเลย 근데 우리는 แต่พวกเรา 쉽게 말을 합니다. พูดง่าย 다른 사람을 무시하는 말. ๆ คือคำพูดที่ดูหมิ่นคนอื่น 거만하게 세상을 삽니다. เราใช้ชีวิตแบบยโสมาก 하나님이 한나에게 애를 안 주면서 พระเจ้าไม่ให้ลูกกับฮันนา 수없이 무시를 당하게 하는 거라. ให้ฮันนาถูกดูหมิ่นเรื่อย 브린나에게 무시를 당하게 합니다. ๆ ถูกเปนินนาดูหมิ่นเรื่อย 그것처럼 ๆ เหมือนกันเลยครับ 주위 사람들한테 내가 무시를 당할 때가 있지요. บางครั้งเราถูกคนอื่นดูหมิ่นบ้าง 왜 하나님은 그런 일을 허락합니까? ทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตเรื่องนั้น 자, 여기 4절에 보면 ถ้าดูในข้อที่ 4 ตรงนี้ 용사의 활을 꺾으시며 คันธนูของผู้มีกำลังก็หัก 자, 5절에 보면 ถ้าในข้อที่ 5 ต่อนะครับ 유족한 자의 양식을 유족한 자들은 양식을 위하여 품을 팔 것이고 บรรดาคนที่เคยกินอิ่ม ก็ต้องออกรับจ้างหากิน 이게 무슨 말이에요? หมายความว่าอะไรครับ 한나를 가만히 생각해 보니까 พอได้คิดถึงฮันนา พอได้นึกเรื่องเกี่ยวกับฮันนา 용사처럼 강해요. เขาเป็นคนที่แข็งแรงเหมือนกับวีรบุรุษเหมือนเป็นวีรบุรุษนะครับ 재산도 많아요. ทรัพย์สมบัติก็เยอะ 그런 것들이 많다가 보니까 พอมีสิ่งเหล่านี้เยอะ 자기 마음을 꺾을 일이 없는 거예요. เขาก็เลยไม่จำเป็นต้องหักข้ามจิตใจตัวเองหักจิตใจ 그러면 지금까지 주위 사람들하고 다투고 싸우는 것은 งั้นที่ผ่านมาที่เขาดูทะเลาะกับคนอื่น หรือที่เขาสู้กับคน 쉽게 อื่น 사람들을 무시하고 ที่เขาดูหมิ่นคนอื่นง่าย 또 내가 다른 사람들에게 무시하는 말을 들어가지고 ๆแล้วเมื่อตอนที่ฉันได้ยิน เมื่อตอนที่ฉันถูกคนอื่นดูหมิ่น 쉽게 마음문을 닫고 จิตใจของเราก็ปิดใจกับเขาง่ายๆเลย 그 사람을 미워하는 사람들 สำหรับคนที่เกลียดคนที่ดูหมิ่นเรา 그 사람들은 뭐예요? คนพวกนี้คือยังไงครับ 10절에 보면 ถ้าดูในข้อที่ 여호와를 대적하는 자는 산산이 깨어질 것이니라. 10ในนี้ก็จะบอกว่าศัตรูของพระเจ้าจะแตกเป็นชิ้นเป็นชิ้น 내가 이런 거만한 마음 가지고 ด้วยจิตใจที่มันยโสจองหองแบบนี้ 이런 마음을 계속 가지고 산다면 ถ้าฉันเก็บจิตใจนี้เรื่อย 내가 결국에는 하나님을 대적하고 ๆ สุดท้ายฉันก็ต่อต้านพระเจ้า 결국에는 산산이 깨어져 버릴 สุด 것이다. ท้ายก็แตกเป็นชิ้นเป็นชิ้น 자기의 최후의 모습을
봤어요. ได้มีโอกาสมองเห็นผลสุดท้ายชีวิตของ 아이를 낳지 못하는 것 때문에 ผ่านทางการที่เขาเองไม่มีลูกนะไม่สามารถมีลูกได้ 하나님을 찾아서 가다가 보니까 เขาก็เลยลองเข้าไปหาพระเจ้าพยายาม 그런 แสวงหาพระเจ้า 하나님의 마음을 알게 된 겁니다. และเมื่อตอนนั้นเองเขาได้มีโอกาสรู้จักจิตใจของพระเจ้า 근데 많은 사람들 แต่ผู้คนมากมาย 누구에게 무시를 당하면 เวลาถูกคนอื่นดูหมิ่น 하나님을 찾아갑니까? แสวงหาพระเจ้ากันหรือเปล่า 자, 그 어제 온 학생처럼 เหมือนกับนักเรียนที่มาหาเมื่อวาน 아빠한테 무시당했어요. ถูกพ่อดูหมิ่น 친구들한테 왕따 당했어요. ถูกเพื่อนแบน 그러면 뭐라고 엄마한테 말합니까? งั้นเขาจะพูดยังไงกับคุณแม่ครับ 나 죽을 거야. เขาพูดว่าอะไรครับ ฉันจะตาย 이런 말을 하는 것이 ที่พูดอย่างนั้น 아주 거만한 말이에요. มันเป็นคำพูดที่ยัสโสมากจองหองมาก 근데 거만한 말을 다시 못하게 어떤 사람이 다시 못하겠습니까? คนแบบไหนครับที่จะไม่กล้าพูดคำที่มันเย่อหยิ่งและจองหองอีกเลย 자기가 산산이 깨어져 버릴 수밖에 없는 자기의 모습을 봤다면 ถ้าเขาได้มีโอกาสมองเห็นตัวเองว่าตัวเองนั้นมันได้แต่ต้องถูกแหลกเป็นชิ้นเป็นชิ้น 또 말하겠습니까? เขาจะกล้าพูดไหมครับ 자, 지금 내가 어제 그 학생한테 자세히 많은 얘기를 다 안 했지만 ผมอาจจะอธิบายแบบเยอะหรืออธิบายทั้งหมดกับเขาไม่ได้ 네가 เมื่อวาน 지금 고집을 부리는데 แต่ผมกำลังจะบอกเขาว่าเธอเนี่ยมีความดื้อมากเลยนะ 네 엄마 아빠가 계속 지금까지 살 동안 너를 한 번도 마음 안 꺾어주니까 คือคุณพ่อคุณแม่เธอเนี่ยไม่เคยหักข้ามจิตใจเธอเลยไม่เคยยับยั้งจิ 너 ตใจของเธอ 무서운 사람이 없어가지고 ไม่มีคนที่กลัวใช่ไหมเธอไม่ 그래 กลัวใคร 너 ใช่ไหม 진짜 이제 한번 깡패를 만나가지고 ถ้าเธอเจอกับพวกนักเลงจริง 네 팔이 부러지고 ๆ แขนเธอหักเนี่ย 네 이빨 부러지고 다리 부러질 만큼 한번 맞아볼래? เธอจะถูกตีไหมเอาไหมถูกเขาตีจนฟันหักจนขาหักเอาไหม 그래도 네가 뭐 죽겠다는 말을 그렇게 함부로 할 거야? ถ้าเธอเป็นอย่างนั้นแล้วเธอยังจะกล้าพูดหรือเปล่าว่าจะฆ่าตัวตาย 자 여기 10절에서 ในข้อที่ 10 ตรงนี้ 이 말을 왜 한나가 했겠습니까? ทำไมฮันนาถึงพูดคำนี้ออกมา 지금까지 막 브린나를 미워하고 เขาเกลียดเบนินนา 남편한테 짜증 부리고 เขาก็นะครับแล้วเขาก็หงุดหงิดใส่สามีตัวเอง 이런 마음으로 계속 가다가 เขาก็ไปด้วยจิตใจแบบนี้เรื่อย 이것이 하나님을 대적하는 줄 몰랐어요. ๆเขาไม่เคยรู้มาก่อนนี่คือกำลังต่อ 근데 ต้านพระเจ้า 하나님을 찾아서 가다가 แต่พอ 보니까 เขาได้มีโอกาสไปแสวงหาพระเจ้าตามพระ 이게 เจ้าไป 결국에는 내가 하나님을 대적했구나. อ๋อนี่คือสุดท้ายฉันต่อต้านพระ 하나님이 เจ้า 나를 산산이 쪼개버릴 อ๋อพระ 것이다. เจ้าจะทำให้ฉันแหลกเป็นชิ้นเป็นชิ้น 그런 하나님 앞에 딱 서보니까 พอได้มีโอกาสยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้านั้น 원망할 게 없어요. ไม่มีอะไรที่จะบ่นได้อีกเลย 근데 많은 사람들이 แต่ผู้คนมากมาย 그런 하나님 앞에 서본 적이 없기 때문에 ไม่เคยยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้านั้น 쉽게 미워하고 จึงเกลียดใครง่าย 원망하고 ๆบ่นได้ง่าย 쉽게 마음의 문을 닫고 ปิดใจกันง่าย 세상을 거만한 마음으로 삽니다. ๆ ใช้ชีวิตในโลกนี้แบบยัสโสกันมาก เย่อหยิ่งกันมาก 제가 어제 그 학생을 보면서 여러 가지 생각을 해봤습니다. ผมได้มีโอกาสเจอกับนักเรียนคนนี้ และผมได้มีโอกาสคิดหลายมุมมองหลาย 이게 รอบ 저 มาก 학생에만 그러는 게 아니고 ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่นักเรียนคนนี้คนเดียว 우리 교회 형제자매들이 이런 일이 참 많은 แต่ 거예요. เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับพี่น้องสมาชิกในโบสถ์ของเราเยอะมากเหมือนกัน 월급 좀 많이 받는다고 คิดว่าตัวเองได้เงินเดือน 좀 เยอะกว่าหน่อย 똑똑하다고 คิดว่าตัวเองฉลาดกว่าหน่อย 다른 사람을 너무 쉽게 무시하고 เราดูหมิ่นคนอื่นง่ายมาก 자 저런 마음으로 살면 ถ้าใช้ชีวิตด้วยจิตใจแบบนี้ 자기가 얼마나 불행한 삶이 될 สุด 텐데 ท้ายชีวิตของเขาเนี่ยจะโชคร้ายอย่างไร 자기 마음을 꺾을 생각을 하나도 안 해요. แต่ไม่คิดที่จะหักข้ามจิตใจตัวเองเลย 모든 문제를 일으키는 것은 ปัญหาทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ 엄마더라고 어제 보니까 จริงๆคือแม่เขาเอง ผมสังเกตดูแล้วคือแม่เขาเอง 엄마가 완전 그 아들에게 끌려다니는 거라. คือแม่เนี่ยถูกลูกลากไปเรื่อย 자 어제 주호가요 ๆเมื่อวานจูโฮ 할머니한테 전화 왔어. โทรไปหาคือชิ้นเวลาวันนี้ 주호가 할머니한테 전화했어. จูโฮเนี่ยโทรไปหาย่า
할머니 ยากครับ 오늘 วัน 나 นี้ 강산이 형아 집에 콘도에 가면 안 돼요? วันนี้ผมไปที่คอนโดของพี่คังซันได้ไหมครับ 나 그 결정 못해. อ๋อฉันตัดสินไม่ได้นะ ตัดสินใจไม่ 아빠한테 ได้นะ 전화해. เธอโทรไปหาพ่อเธอนะ คุณพ่อนะ 그래요 주호가 จูโอก็เลย 아빠한테 전화 아니 아빠한테 전화 안 하고 แต่จูโอเนี่ยไม่ยอมโทรไปหาคุณพ่อ 엄마한테 전화해. โทรไปหาคุณแม่ 엄마 나 แม่ 콘도 ครับ 가도 돼? ผมไปคอนโดได้ไหม 또 그렇게 전화해. โทรไปหาคุณแม่อย่างนี้ 아빠한테 전화해. โทรไปหาคุณพ่อนะลูกนะ แม่ก็บอกอย่างนี้ 아빠한테 이제 전화해. เขาก็โทรไปหาคุณพ่อ 가지 마. พ่อบอกไม่ต้องไป 이렇게 했단 말이에요. พ่อพูดอย่างนี้ 그래 이제 좀 놀다가 เขาก็เล่นอยู่อะไรของเขาสักพัก 밑에 내려가 가지고 ลงไปข้างล่าง 1층에 가서 ลงไปที่ชั้นหนึ่ง 우리 아빠가 허락했어. พ่ออนุญาตแล้ว 나 콘도 가도 돼. ไปคอนโดได้ 이렇게 벌써 머리를 쓰는 거야. โอ้เขาใช้หัวสมองแบบในด้านนี้แบบอย่างนี้เลยนะครับ 자, 주호를 불렀어요. ก็เลยเรียกชูโฮมา 너 손 들고 있어. เธอยกมือไว้สองข้าง 그래 이제 기합을 받았어요. ก็ถูกว่านะครับตักเตือน 아빠가 물어봤어요. พ่อก็ถามว่า 너 왜 혼났지? เธอถูกว่าทำไม 몰라요. อ๋อจำไม่ได้ ไม่รู้อะไรนะครับ 자기 거짓말하는 거 인정하기 싫은 거라. คือไม่อยากจะยอมรับว่าตัวเองโกหก 그것 때문에요. เพราะเรื่องนี้ครับ 어제 1시간 동안 벌 받았어요. ก็ถูกนะครับทำโทษเป็นชั่วโมงเลยเมื่อวาน 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 그리고 오늘 아침 물어봤어요. เช้าวันนี้ก็ถามครับ 너 왜 어저께 1시간 동안 벌 เมื่อ 받았어? วานเนี่ยถูกลงโทษเป็นชั่วโมงเพราะอะไรนะ 거짓말했어요. ก็เพราะว่าผมโกหกอะไรเนี่ยครับ 이제 말해요. เขาก็พูดนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็พูด 1시간 정도 벌 받으니까 พอถูกทำโทษ1 ชั่วโมง 내가 거짓말했어요. ผมโกหกครับ 한 5분 벌 받으니까 ตอนแรกเนี่ยทำโทษแค่5 นาที 너 왜 거짓말했지? 아니 너 왜 벌 받는 거지? ทำไมเธอถึงถูกทำโทษอย่างนี้นะ 몰라요. ไม่รู้ 왜 자꾸 머리 써요? ทำไมถึงใช้หัวสมองของตัวเอง 아직 벌을 제대로 안 받았어. เพราะว่ายังไม่ได้ถูกลงโทษแบบจริง ๆ จังๆไง 왜 누구한테 책망을 받으면 마음을 닫아요? ทำไมบางครั้งเราถูกคนอื่นตักเตือนถูกว่าเนี่ย 하나님 ปิด 앞에 ใจ 안 서봤어요. เพราะคุณยังไม่เคยยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 하나님이 너 산산조각을 내는 걸 보면 ถ้าคุณเห็นว่าพระเจ้าจะทำให้คุณแหลกเป็นชิ้นยังไง 다시는 그 말 못해요. คุณจะไม่กล้าพูดอย่างนี้อีกเลย 여러분들이 진짜 하나님 앞에 안 เพราะว่า 서보니까 คุณไม่เคยยืนอยู่ต่อหน้าพ 좀 ระเจ้า 책망 받으면 คุณถูกว่านิดหน่อย ถูกตักเตือนนิดหน่อย 마음 닫고 꺼삐져. 말 안 하고 แล้วก็ไม่พูด 그렇게 고집 부리는데요. คุณมีความดื้อของคุณอย่างนี้ 다시는 그런 말을 하지 말라. อย่าพูดคำนี้อีกเลย 왜?ทำไม? 이 3절을 이렇게 말했겠어요. ทำไมเขาถึงสารภาพข้อที่3ออกมาอย่างนี้ 8절에 보면 그 해답이 나옵니다. ถ้าดูในข้อที่ 8 ก็จะมีคำตอบครับ 가난한 자를 진토에 일으키시며 그래서 พระองค์ทรงยกคนยากจนขึ้นจากผงขี้ 자기가 마음이 높아 있을 때 เมื่อตอนที่จิตใจเขาเองสูง 하나님이 자기를 산산이 쪼개버렸어요. พระเจ้าก็ทำเขาจนแหลกเป็นชิ้น 티끌로 กลาย 만들어버렸어요. เป็นผงคลี 그때 เมื่อตอนนั้นเอง 하나님이 자기를 거기서 일으키는 하나님을 만났습니다. เขาได้มีโอกาสเจอกับพระเจ้าที่พระเจ้าเองที่จะทำให้เขาลุกขึ้นจากตรงนั้น 그런 사람들은요 สำหรับคนที่มีประสบการณ์แบบ 누구에게 นี้ 짓밟히고 버림을 당한다 해도 ต่อให้จะถูกใครดูหมิ่นถูกใครเหยียบย่ำก็ตาม 원망할 수 없습니다. จะไม่สามารถบ่นได้ครับ 근데 많은 사람들은 แต่ผู้คนมากมาย 이런 하나님을 만나지 않습니다. ไม่ยอมที่จะเจอกับพระเจ้านี้ 자기 생각 고집대로 세상을 살지. ทุกคนต่างใช้ชีวิตตามความดื้อของตัวเองตามความคิดของตัวเอง 자, 호세아 6장을 하나 더 보겠습니다. ดูในพระคัมภีร์โฮเชยาบทที่ 6 ครับ 호세아 6장 1절에서 3절까지. โฮเชยาบทที่ 6 ตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 ครับ มาเถิดให้เรากลับไปหาพระเจ้า
เพราะว่าพระองค์ทรงฉีกและทรงรักษาเราให้หายพระองค์ทรงโบยตีและจะทรงพันบาดแผลให้แก่เราอีก2 วันพระองค์จะทรงให้เราฟื้นพอถึงวันที่3จะทรงยกเราขึ้นเพื่อเราจะดำรงอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ให้เราพยายามรู้จักพระเจ้าการที่พระองค์เสด็จออกก็แน่นอนเหมือนอรุณพระองค์จะเสด็จมาหาเราอย่างหาฝนดังฝนชุกปลายฤดูที่รดพื้นแผ่นดิน 자 여기서 하나님이 찢었다. ในนี้บอกว่าพระองค์ทรงฉีก 그래도 하나님 앞에 나가요. แต่ก็ให้ไปหาพระเจ้า 그러면 하나님이 낫게 하는 그 하나님을 만나는 และคุณก็จะได้เจอกับพระเจ้าที่รักษาเรา 이게 ให้หา 무슨 말이에요? มันหมายความว่าอะไรครับ 아들이 나를 버렸다. ลูกทิ้งฉัน 신하가 나를 저주했다. ข้าราชการก็สาปแช่งฉัน 그 사람과 싸울 필요가 없는 거예요. แต่ไม่ต้องไปสู้กับเขาคนนั้น 누구에게 나가야 돼요? แต่ต้องเข้าไปหาใคร 하나님께 나가면 เข้าไปหาพระเจ้า 하나님이 그 상처를 치료하신다. และพระเจ้าจะรักษาบาดแผลของเขาให้หาย 자, 그래서 여기 3절에 뭐라고 기록됐습니까? เพราะฉะนั้นในข้อที่3ตรงนี้บันทึกไว้ว่าอะไรครับ 우리가 여호와를 알자. 힘써 여호와를 알자. ให้เรารู้จักให้เราพยายามรู้จักพระเจ้า 엘리 아들들은 ลูกของเอลี 배고프니까 เขาหิว 하나님을 알려고 하지도 않아요. เขาก็เลยไม่ได้คิดอยากจะรู้จักพระ 자기 เจ้าอะไร 방법으로 고기를 먹었어요. เขาก็เลยใช้วิถีทางของตัวเองในการกินเนื้อกิน 그것처럼 อะไรอย่างนั้นเหมือนกันเลย 내가 다른 사람한테 무시를 당했다. ถ้าหากว่าเราถูกคนอื่นดูหมิ่น 하나님 앞에 나가서 그걸 해결하려고 하는 게 아니고 เวลาถูกดูหมิ่นเราไม่คิดที่จะไปหาพระเจ้าเพื่อจะ 자기 แก้ไขเรื่องนี้ 방법으로 그 사람을 미워하는 거라. แต่เราจะใช้วิธีของเราในการเกลียดเขากลับ 그게 엘리의 아들들이에요. นั่นก็คือลูกของเอลี 여호와를 알지 못했어요. ไม่รู้จักพระเจ้า 여러분들이 사람에게 무시를 당했다. คุณถูกคนดูหมิ่น 그러면 끝까지 그 사람을 미워하죠. คุณก็จะเกลียดเขาจนถึงสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ 그 사람은 누구예요? แสดงว่าคนเนี่ยคือใคร 엘리 아들들입니다. คนนี้คือลูกของเอลีนั่น 내가 เอง 무시를 당했을 때 เมื่อตอนที่ถูกดูหมิ่น 나를 무시한 사람을 미워한다. ถ้าเราเกลียดคนที่ดูหมิ่นเรากลับ 그 사람은 คนนั้น 불량한 사람이에요. แสดงว่าเป็นอันตพาล 악한 사람이에요. เป็นคนชั่วร้าย 왜요? ทำไมครับ 하나님을 알으려고 생각하지 않는 เพราะ 거예요. ว่าเขาไม่คิดที่จะรู้จักพระเจ้า 그런데 다윗 같은 사람들은 แต่คนแบบดาวิด 이 한나와 같은 사람들은 คนแบบฮันนา 이런 일을 당하면서 เมื่อตอนที่เจอเรื่องนี้ 하나님 앞에 나가는 เขา 거예요. จึงเข้าไปหาพระเจ้าแสวงหาพระเจ้า 저 아들이 나를 버린 게 아니야. อ๋อไม่ใช่ลูกนะที่ทิ้งฉัน 내 마음이 너무 높아져 있으니까 แต่เป็นเพราะจิตใจของฉันมันพ 내 ยองมา 마음을 ก 깨뜨리고 있어. ก็เลยกำลังทำลายจิตใจฉันอยู่ 그 하나님을 만난 거예요. ได้เจอกับพระเจ้า 그래서 이 3절에서는 뭐라고 เพราะ 그래요? ฉะนั้นในข้อที่3ตรงนี้บอกว่าอะไรครับ 우리가 여호와를 힘써 알자. ให้เราพยายามรู้จักพระเจ้า 이게 무슨 말이에요? หมายความว่าอะไรครับ 우리가 하나님을 알려고 나가려고 하면 ถ้าเราได้วิ่งออกไปเพื่อจะไปรู้จักพระเจ้า 사단이 이런 생각 저런 생각을 줘요. มาซาตานก็จะใส่ความคิดให้กับพวกเราความคิดนี้ความคิดนั้น 야 엄마가 너 미워하잖아. แม่เกลียดเธอนี่ 엄마는 키니오잖아. แม่ขี้เหนียว 이런 생각을 줘가지고 ใส่ความคิดแบบนี้ 못 나가게 하는 ไม่ 거야. ให้เราได้ออกไป 그럼 계속 엄마를 미워하는 거예요. แล้วก็เกลียดคุณแม่เรื่อย 왜 자기 생각만 믿고 세상을 ๆ 삽니까? ทำไมใช้ชีวิตในโลกนี้โดยที่เชื่อแต่ความคิดของ 그런 ตัวเอง 생각을 นะครับ 사단이 우리에게 넣어서 ความคิดพวกนั้นเนี่ยมันเป็นความคิดที่ 하나님 มาซาตาน 앞에 สอน 나가지 못하도록 막고 และมัน 있습니다. ก็ปิดกั้นไม่ให้พวกเราเข้าไปหาพระ 그런 เจ้า 옳은 생각들을 버릴 수 있는 사람. สำหรับคนที่สามารถทิ้งความคิดถูกต้องของตัวเอง 이게 ได้ 힘써 하나님을 알려고 하는 사람이에요. นี่ก็คือคนที่อยากที่จะพยายามรู้จักพระเจ้านั่นเอง 근데 많은 사람들은 แต่คนมากมาย 자기 생각으로 다 판단하는 จะ 거예요. ใช้ความคิดของตัวเองในการตัดสินทุกอย่าง 어느 날 본이 집에 갔다 와가지고 วันหนึ่งบอลเขากลับบ้านแล้วมา 이제 알았어요. เขาก็รู้แล้ว 엄마가 그렇게 아빠하고 싸울 수밖에 없는 이유. เขาได้รู้แล้วว่าอ๋อคุณแม่เนี่ยทะเลาะกับคุณพ่อเพราะอะไร 내가 깜짝 놀랐는 것은 สิ่งที่ผมตกใจมากคือ 본 자기 마음은 깨트리려고 생각하는. แต่บอลเองเนี่ยเขาไม่คิดที่จะทำลายจิตใจตัวเองยังไง 엄마 마음만 잘못됐대. เขามองแต่ว่าจิตใจของคุณแม่ผิดยังไง 이게 불량한 마음. นี่คือจิตใจที่อันธพาล 엄마 문제는 엄마고
ปัญหาของคุณแม่คือปัญหา 내가 ของ 하나님 คุณ 앞에 แม่ 나가야 될 게 있어요. แต่ปัญหาของเราก็มีเราจะต้องเข้าไปหาพระเจ้า 그으로 마음은 딱 닫고 แต่เขาก็ปิดใจ 엄마하고 말 안 하고. ไม่ยอมคุยกับแม่เลย 왜 사람들이 자기 옳은 거 하나 가지고 ทำไมคนเราถึงชอบเอาความถูก 다른 ต้อง 사람을 ของตัวเอง 판단합니까? มาตัดสินคนอื่นล่ะครับ 아니 그것은요. สิ่งนี้เนี่ย 어저께 온 그 쌍둥이 학생하고 มันก็ 똑같아요. เหมือนกับเด็กนักเรียนที่มาหาผมเมื่อวาน 그냥 아빠가 농담한 จ 건데 ริงๆมันเป็นคำพูดเล่นๆเฉยๆของพ่อ 그 말을 가지고 แต่เอาคำพูดนั้นเนี่ย 아빠가 어떻게 그렇게 나한테 ทำไม 말을 พ่อ 하지? ถึงกล้าพูดอย่างนี้กับฉัน 나 아빠 미워. ฉันเกลียดพ่อ 내가 이 세상 살기도 싫어. ไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้แล้ว 이런 생각을 사단이 줘가지고 ความคิดพวกนี้มาซาตานก็ให้ 우리 마음을 계속 높이고 และมันก็ทำให้จิตใจของพวกเราสูงขึ้นเรื่อย 무너뜨림을 당하려고 하지 않는 거예요. ๆ และเราเองไม่อยากจะถูกทำลาย จิตใจของเราไม่อยากจะถูกทำลาย 근데 한나 같은 사람들은 แต่คนแบบฮันนา 하나님 앞에 나가서요. เข้าไปหาพระเจ้า 하나님의 마음을 만났습니다. ได้เจอกับจิตใจของพระเจ้า 내가 그 전에는 이렇게 높아 ก่อนหน้า 있었다. นี้จิตใจของฉัน 이렇게 หยิ่งพยอง 거만한 말을 했다. ฉันพูดในเรื่องที่มันหยิ่งพยองมาก 내가 부린 나를 함부로 무시했지. ฉันดูหมิ่นเบนินนา ฉันดูหมิ่นเบนินนาเอง 이 거만한 말이었구나. จริงๆ มันเป็น 이 คำพูดที่ยัโส 다시는 มาก 할 말이 아니구나. มันเป็นคำพูดที่ไม่ควรพูดอีกต่อ 내가 ไป 지금까지 하나님을 대적했구나. ที่ผ่านมาฉันกบฏต่อพระเจ้าต่อต้านพระเจ้า 그러면서 자기가 티끌이 돼버렸는 거예요. แล้วตัวเขาเองกลายเป็นผงคี 그때 하나님이 그를 세우신다는 거예요. เมื่อตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าจะยกเขาขึ้นมา ตั้งเขาขึ้น 그런 하나님을 만나니까요. พอได้มีโอกาสเจอกับพระเจ้านั้น 어느 사람을 원망할 수 없고 ไม่สามารถบ่นว่าใครได้ 어떤 사람하고도 마음을 나눌 수 있는 것입니다. ต่อให้เขาเป็นใครใครก็ตามสามารถไหลเวียนจิตใจกับเขาได้ 근데 우리 마음이 너무나 이렇게 높이 가지고 있다가 แต่ 보니까 เนื่องจากจิตใจของเราเองเนี่ยนะครับมันยัโสกันมาก 사실 이런 거와 같아요. มันเหมือนกับอย่างนี้เลย 자, 그 쌍둥이 어제 학생에게 กับนักเรียนฝาแฝดเมื่อวาน 아빠가 너는 개입이야. พ่อก็บอกว่าเนี่ยลูกทำไมเธอปากเสียแบบนี้ 이런 말은요. คือคำพวกนี้นะครับ 다윗에 비하면요. ถ้าเทียบกับดาวิดเนี่ย 다윗은 아들에게 จ 버림당했잖아요. ริงๆดาวิดเนี่ยถูกลูกทิ้ง 그거에 비한다면 ถ้าเทียบกับเรื่องนี้แล้ว 어제 학생이 아버지가 들었던 말은 낙엽에 불과한 거예요. กับคำพูดที่เด็กเมื่อวานนะครับได้ถูกพ่อว่าเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เหมือนกับใบไม้เท่านั้นเองเพียงเหมือนกับแกลบเท่านั้นเอง 제가 얼마 전에 말했죠. อย่างที่ผมได้พูดไปไม่นานมานี้ 대적의 땅에 있는 사람들은 สำหรับคนที่อยู่ในแผ่นดินที่มันกบฏ 그건 사투르에 있는 그 땅. แผ่นดินที่เป็นศัตรูแผ่นดินของศัตรู 낙엽 소리만 들어도 칼을 들고 오는 사람의 소리를 듣고 도망가는 거야. แค่ได้ยินเสียงใบไม้นิดหน่อย ก็นึกว่าเสียงที่มีคนถือดาบมาแล้วก็วิ่งหนี 사단에게 속한 사람들은 สำหรับคนที่อยู่ในมารซาตาน 아빠가 한 말은 낙엽과 같은 소리예요. จริงๆคำพูดของพ่อเนี่ยมันเหมือนแค่เป็นเสีย 근데 ง 자기 ใบไม้ 생각을 믿으니까 แต่เขาเชื่อในความคิดของตัวเอง 아빠가 나에게 칼을 들고 달려오는 것처럼 생각하니까 เขาก็เลยรู้สึกว่าพ่อเนี่ยถือดาบแล้วก็กำลังมาวิ่งมาหาตัวเองก็เลยเกลียดพ่ออย่างนั้น 자, 그 학생이 들었던 말들은 คำพูดที่ลูกคนเนี่ยเด็กคนนี้ได้ยิ 낙엽과 น 같은 소리예요. ที่คำพูดที่พ่อว่าเขาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่คำเหมือนมันเป็นเสียงใบไม้เท่านั้น 근데 다윗은 아들에게 버림받고 신하에게 버림받아도 ถ้าลองเทียบดูอย่างดาวิดเองเนี่ยนะครับถูกลูกทิ้งถูกข้าราชการทิ้ง 그게 문제가 안 되잖아요. แต่มันก็ไม่เป็นปัญหา 하나님 앞에 나가잖아요. เขาก็ไปหาพระเจ้า 하나님이 있으니까 เพราะว่ามีพระเจ้า 전혀 그런 게 문제가 안 เรื่องพวก 되고 นี้ไม่เป็นปัญหาเลย 오히려 그런 일을 당하면서 ทั้งที่เจอเรื่องนี้ 하나님을 만나니까 แต่เขาก็ได้มีโอกาสเจอกับพระเจ้า 하나님과 더 และ 가까워지면서 เขาก็ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้า 믿음을 배우잖아요. เขาได้มีโอกาสเรียนรู้ความเชื่อ 이거 얼마나 지혜로운 사람입니다. นี่เป็นคนที่มีสติปัญญาขนาดไหน 하나님 우리를 이런 방향으로 이끌어 พระ 간다. เจ้ากำลังจุงนำพวกเราไปในทิศทางนี้ 많은 사람들이 이 성경을 정확히 ผู้คน 모르니까 มากมายไม่รู้จากพระคำนี้ 자기 생각으로 모든 걸 판단해요. ก็เลยชอบใช้ความคิดของตัวเองในการตัดสินทุกอย่าง 그리고 우리 인간들은 이 토끼처럼 세상을 사는 것 ม 같아요. นุษย์เรากำลังใช้ชีวิตเหมือนกับกระต่ายนั่นเอง 조금 자기 예쁜 털 하나 가지고 있다고 คิดว่าตัวเองมีขนสวยๆนุ่ม
고솜도치 같은 사람을 무시하고 판단하는 ก็เลยตั 거야. ดสินและก็ดูหมิ่นคนที่เป็นเหมือนกับตัวเม่น 그게 진짜 얼마나 어리석고 악한지를 이 토끼가 잘 못 깨달아요. จริงๆกระต่ายคนนี้เขาไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นมันเป็นโง่เขลาและชั่วร้ายยังไง 우리 인간들이 그렇게 세상을 살아가고 있다는 มนุษย์ 겁니다. เราทุกวันนี้กำลังใช้ชีวิตในโลกนี้แบบนี้ครับ 여러분들 이런 말씀 앞에 잘 생각해야 อยาก 돼요. ให้ทุกท่านได้มีโอกาสลองคิดดูกับพระคำนี้ 그러면서 하나님을 만난다면 และถ้าคุณได้เจอกับพระเจ้าแล้วก็ 여러분이 어떤 일을 당해도 ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไร 거기서 하나님을 만나고 คุณจะได้จอกับพระเจ้าจากที่ 새로운 นั่น 힘을 얻을 และ 거예요. คุณจะได้รับกำลังใหม่จากพระเจ้า 그러니까 한나 같은 사람들 เพราะฉะนั้นฮันนา 진짜 불인 나에게 많은 조롱과 핍박을 많이 받았어요. เขาก็ถูกเปนินนาเยอะเยอะมากและถูกล้อเยอะมาก 그래도 그 일을 통해서 하나님 앞에 나가니까 แต่ผ่านทั้งเรื่องนี้เขาได้มีโอกาสเข้าไปหาพระเจ้า 사무엘이라는 귀한 아들을 낳습니다. เขาก็เลยได้มีลูกชายคนหนึ่งที่มีค่ามากๆคือซามูเอล 그 아들을 낳아서도 그 아들을 하나님께 드립니다. หลังจากที่มีลูกแล้วเขาก็ถวายลูกให้กับพระเจ้า 그리고 하나님만 섬기잖아요. แล้วก็ปฏิบัติแต่พระเจ้า 그러니까 그 사람은 행복하게 เพ 세상을 ราะฉะนั้น 사는 거예요. คนนั้นใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างมีความสุขมาก 그래서 그런 것처럼 여러분 마음도 그러니까 이런 하나님을 만나서 살면요. อยากให้จิตใจของพวกคุณเองได้มีโอกาสเจอกับพระเจ้านี้ 어떤 일을 당한다 해도 ไม่ว่าเจอกับเรื่องอะไร 그런 게 하나 문제가 될 일이요. พวกนั้นไม่เป็นปัญหาอีกเลย 여러분 이런 걸 좀 깊이 생각해 주시기 อ 바랍니다. ยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสลองคิดกับเรื่องนี้ 오늘 여기까지 นะครับ 하겠습니다. วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานครับ 우리는 주위 사람들에게 조금 비난을 받으면 쉽게 마음이 다칩니다. เมื่อพวกเรานั้นเมื่อตอนที่ถูกคนอื่นดูหมิ่นนิดหน่อยเราก็ปิดใจง่าย 또 그게 얼마나 어리석고 악한지를 잘 모릅니다. ๆ เราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่โง่เขลาและชั่วร้ายยังไง 하나님 우리 마음을 낮춰주시기를 พระ 바랍니다. เจ้าขอพระองค์ทรงได้มีโอกาสถ่อมจิตใจของพวกเราลง 이 한나가 마음이 너무 높았습니다. จิตใจของฮันนานั้นสูงมาก 하나님을 대적하고 있었습니다. เขากำลังต่อต้านพระเจ้า 그가 산산이 깨트러지고 난 다음에 แต่หลังจากที่เขาได้แหลกเป็นชิ้น 더 이상 거만한 말을 할 수 없었습니다. เมื่อตอนนั้นเองเขาไม่สามารถที่จะพูดในสิ่งที่มันเย่อหยิ่งและยโสได้ 우리 마음도 그렇습니다. จิตใจของพวกเราเองก็เช่นกันครับ 우리가 우리 생각이 옳다고 믿기 때문에 เราเชื่อว่าความคิดของเรานั้นถูกต้อง 쉽게 주위 사람들과 마음의 문을 닫을 때가 참 จะมีหลา 많습니다. ยครั้งที่เราเองปิดใจให้กับคนรอบตัวเราง่าย 그렇게 어리석게 세상을 삽니다. ๆ เราใช้ชีวิตในโลกนี้แบบโง่เขลาแบบนี้ 그게 엘리의 아들들처럼 불량한 삶을 사는 นั่น 것입니다. ก็คือชีวิตที่เป็นเหมือนกับอันธพาลของลูกของเอลี 하나님을 정확히 알지 못했을 때 이런 일이 일어납니다. เหตุการณ์พวกนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เราเองไม่ได้รู้จักพระเจ้า 그러나 อย่างชัดเจ 하나님의 น 마음을 정확히 안 사람들은 แต่สำหรับคนที่ได้มีโอกาสรู้จักจิตใจของพระเจ้าอย่างชัดเจน 그런 짓밟히고 버림을 당해도 ถึงแม้ว่าจะถูกเหยียบย่ำยังไง 거기서 하나님을 만나고 จะได้มีโอกาสเจอกับพระเจ้าจากที่นั่น 하나님으로 말미암아 힘을 얻어서 และจะได้รับกำลังผ่านทางพระเจ้า 거기서 일어납니다. และสามารถลุกขึ้นได้ 그런 지혜와 믿음을 우리에게 주시기를 바랍니다. ขอพระองค์ทรงให้สติปัญญาแบบนั้นและ 이런 ความเชื่อ 말씀이 นั้น 우리 마음에 살아서 일하는 걸 보고 싶습니다. เราอยากจะมองเห็นว่าพระคำนั้นมีชีวิตในจิตใจของพวกเราอย่างไร 많은 사람들이 이런 부분에 사단에게 속아서 인생을 망치는 경우가 너무나 ผู้ 많습니다. คนมากมายมักจะถูกมาซาตานหลอกในเรื่องนี้และทำให้ชีวิตนั้นถูกพินาศไป 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 รู้สึก 감사합니다. ขอบกับพระองค์ที่ให้พระคำแบบนี้กับพวกเราในวันนี้